สารคดีชุดนี้นำเสนอสมมุติฐานทางเลือกโดยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณเข้าด้วยกันเนื้อหาบางส่วนเป็นการตีความเพื่อขยายกรอบความคิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะความจริงอาจมีมิติที่คุณคาดไม่ถึง11 สิงหาคม 2518 เวลา 19:38 นาทีท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างบ้าคลั่งในจังหวัดนครพนมเสียงคำรามต่ำๆดังเล็ดลอดออกมาจากพื้นดินไม่ใช่เสียงฟ้าร้องและไม่ใช่เสียงแผ่นดินไหวแต่มันคือเสียงร้องไห้ของประวัติศาสตร์วินาทีนั้นองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ยืนหยัดท้าทายการเวลามานานนับพันปีได้ค่อยๆเอียงตัวลงและพังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตาพุทธศาสนิกชนนับหมื่นฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเสียงกรีดร้องระงมหัวใจของคนอีสานแตกสลายแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังร้องไห้ให้กับความสูญเสียมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นบางอย่างท่ามกลางกองอิฐเหล่านั้นบางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่นบางอย่างที่ทำให้นักโบราณคดีและวิศวกรต้องขมวดคิ้วและตั้งคำถามที่อันตรายที่สุดขึ้นมาในใจคำถามนั้นคือตึกสูงเสียดฟ้านี้ตั้งอยู่มาได้อย่างไรถึง 2,000 ปีโดยไม่มีโครงสร้างเหล็กและไม่มีปูนซีเมนต์คุณเคยสงสัยไหมลองจินตนาการดูสิครับย้อนกลับไปเมื่อพ.ศ. 8หรือประมาณ500 ปีก่อนคริสตกาลโลกตะวันตกยังไม่มีคอนกรีตเสริมเหล็กอาณาจักรโรมันยังไม่ได้สร้างโคลอเซียมด้วยซ้ำมนุษย์ในยุคนั้นยังใช้ชีวิตอยู่กับดินกับน้ำกับปลาแต่ที่ลุ่มน้ำโขงแห่งนี้กลับมีสิ่งก่อสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมสูงตระหง่านเสียดแทงท้องฟ้ามันไม่ใช่แค่กองดินที่พูนขึ้นมาเป็นเนินแต่มันคืองานวิศวกรรมสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนมีห้องหับมีลวดลายและที่น่าตกใจที่สุดคือมันสร้างขึ้นจากอิฐดินเผาธรรมดาที่เรียงซ้อนกันขึ้นไปโดยไม่มีเสาเข็มเจาะลึกลงไปในชั้นหินดานตามหลักฟิสิกส์แล้วมันเป็นไปไม่ได้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่เคยปราณีใครน้ำหนักมหาศาลของอิฐนับแสนนับล้านก้อนที่กดทับลงมาบวกกับแรงลมมรสุมที่พัดกระหน่ำลุ่มแม่น้ำโขงทุกปีตามทฤษฎีวิศวกรรมสมัยใหม่หอคอยแห่งนี้ควรจะพังลงมาภายใน50 ปีแรกที่สร้างเสร็จแต่พระธาตุพนมยืนหยัดอยู่ได้ไม่ใช่แค่100 ปีแต่เป็นพันปีผ่านสงครามผ่านการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกผ่านพายุฝนนับพันฤดูมันยืนหยัดอยู่ได้อย่างไรนี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะไขกันในค่ำคืนนี้ผมไม่ได้จะพาคุณมาฟังนิทานปรำปราผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณกราบไหว้ขอหวยแต่ผมจะพาคุณมาสวมแว่นตานักสืบถือแว่นขยายและกางพิมพ์เขียวออกมาดูความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยต่อของอิฐทุกก้อนตำนานอุรังคธาตุหนังสือใบลานเก่าแก่ที่หลายคนมองเป็นเพียงนิทานศักดิ์สิทธิ์แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นบันทึกทางวิศวกรรมที่ถูกเข้ารหัสเอาไว้คุณลองคิดตามผมนะครับในตำนานกล่าวว่าการก่อสร้างครั้งแรกนำโดยพระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยกษัตริย์5 พระองค์ฟังดูเหมือนเรื่องเล่าปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าเราถอดรหัสคำว่าพระอรหันต์ในมุมมองของผู้ที่มีญาณอย่างรู้หรือในภาษาปัจจุบันคือผู้ที่มีองค์ความรู้ขั้นสูงพระมหากัสสปะท่านไม่ได้มาคนเดียวท่านนำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้ามาด้วยทำไมต้องเป็นกระดูกส่วนหน้าอกทำไมไม่เป็นส่วนอื่นและทำไมต้องเจาะจงระบุพิกัดที่ภูกำพร้าแห่งนี้นักธรณีวิทยายุคใหม่ค้นพบว่าบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมหรือภูกำพร้าไม่ใช่แค่เนินดินธรรมดาแต่มันคือจุดตัดของรอยเลื่อนทางธรณีวิทยาและจุดรวมของเส้นพลังงานแม่เหล็กโลกหรือที่ตะวันตกเรียกว่า Ley Lines คนโบราณเมื่อ 2,000 ปีก่อนรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรพวกเขารู้ได้อย่างไรว่าตรงนี้คือจุดที่นิ่งที่สุดหรือทรงพลังที่สุดพวกเขาไม่มีดาวเทียมสำรวจไม่มีเครื่องมือวัดแรงสั่นสะเทือนหรือว่าพวกเขามีตัวช่วยที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ปกติตำนานเล่าต่อว่าในการก่อสร้างนั้น
ไม่ได้ใช้แรงงานมนุษย์เพียงอย่างเดียวแต่ได้รับความช่วยเหลือจากพญานาคหยุดก่อนครับอย่าเพิ่งปิดหนีผมรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรพญานาคอีกแล้วหรอเรื่องงูใหญ่พ่นไฟอีกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าผมบอกคุณว่าในบริบทของภาษาโบราณคำว่านาคไม่ได้แปลว่างูเสมอไปล่ะถ้าคำว่านาคในที่นี้คือสัญลักษณ์โค้ดเนมของกลุ่มคนหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีทางน้ำและการก่อสร้างที่ล้ำหน้ากว่ามนุษย์ยุคนั้นหลายพันปีลองมองดูภาพสลักตามโบราณสถานสิครับนาคคือผู้ให้น้ำนาคคือผู้สร้างนาคคือผู้พิทักษ์สมบัติจะเป็นไปได้ไหมว่าวิศวกรนาคคือผู้นำเทคโนโลยีบางอย่างมาใช้ในการก่อสร้างพระธาตุพนมเทคโนโลยีที่ทำให้อิฐสามารถเชื่อมติดกันได้สนิทแนบแน่นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับการหลอมโลหะในระดับโมเลกุลสิ่งที่เราพบจากการตรวจสอบซากปรักหักพังปี 2518 คือหลักฐานชิ้นสำคัญนักโบราณคดีพบว่าอิฐที่ใช้สร้างพระธาตุพนมองค์เดิมนั้นไม่ใช่อิฐหมอนธรรมดาแต่มันคืออิฐดินกีหรืออิฐที่ผ่านการเผาด้วยความร้อนสูงมากจนแร่ธาตุในดินหลอมละลายกลายเป็นเซรามิกและที่น่าทึ่งกว่านั้นคือตัวประสานคุณทราบไหมครับว่าปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่เราใช้สร้างตึกระฟ้าในปัจจุบันมีอายุการใช้งานเฉลี่ยแค่ประมาณ 50-100 ปีเท่านั้นอันหลังจากนั้นมันจะเริ่มเสื่อมสภาพแตกร้าวและพังทลายแต่ตัวประสานของพระธาตุพนมที่ทำจากยางไม้หนังสัตว์น้ำอ้อยและส่วนผสมลับที่เรียกว่าดินเกล็ดดารากลับมีความแข็งแกร่งทนทานยิ่งกว่าปูนซีเมนต์ยุคใหม่มันคือโพลิเมอร์ชีวภาพยุคโบราณงั้นหรือมันคือสูตรเคมีที่ถูกส่งต่อมาจากภูมิปัญญาที่สูงส่งกว่านั้นและนี่คือความย้อนแย้งที่น่าขนลุกเรากำลังพูดถึงยุคสมัยที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังอาศัยอยู่ในกระท่อมยังล่าสัตว์ด้วยหอกแต่กลับมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งสามารถสังเคราะห์วัสดุก่อสร้างระดับนาโนเทคโนโลยีเพื่อสร้างหอคอยเก็บรักษาวัตถุชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งวัตถุชิ้นนั้นคืออุรังคธาตุทำไมต้องสร้างหอคอยยักษ์เพื่อเก็บกระดูกชิ้นเดียวหรือว่ากระดูกชิ้นนั้นไม่ได้เป็นแค่ตัวแทนของความศรัทธาแต่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเป็นคอรีแอคเตอร์ของเครื่องจักรทางจิตวิญญาณขนาดมหึมาตลอด2 ชั่วโมงนับจากนี้ผมขอให้คุณลืมทุกสิ่งที่คุณเคยเรียนมาในวิชาประวัติศาสตร์ลืมภาพจำของวัดวาอารามที่คุณเคยเห็นเราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปไม่ใช่เพื่อไปไหว้พระแต่เพื่อไปแกะรอยพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่เราจะไปดูแผนที่ดวงดาวที่ซ่อนทับอยู่บนแผนผังวัดเราจะไปวิเคราะห์โครงสร้างคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในรูปทรงดอกบัวตูมและเราจะไปพิสูจน์กันว่าบางทีวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ในศตวรรษที่ 21 อาจจะกำลังไล่ตามหลังความรู้ที่ถูกฝังไว้ใต้ฐานพระธาตุพนมเมื่อ 2,000 ปีก่อนคุณพร้อมหรือยังครับที่จะเปิดประตูสู่ความลับที่ถูกปิดตายถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆแล้วก้าวเท้าตามผมมาเข้าสู่เขตห่วงห้ามทางประวัติศาสตร์ในตอนแรกของตำนานอุรังคธาตุเรามาเริ่มกันที่หลักฐานชิ้นแรกกันเลยครับสมมุติว่าตอนนี้บนฝ่ามือของคุณมีเศษอิฐก้อนหนึ่งวางอยู่เป็นเศษอิฐที่เก็บได้จากซากปรักหักพังเมื่อปี 2518 ลองจินตนาการว่าคุณกำลังลูบคลำมันดูสัมผัสแรกที่คุณรู้สึกคือความหยาบกระด้างความเย็นเยียบของวัตถุโบราณสีของมันไม่ใช่สีส้มสดใสเหมือนอิฐมอนสร้างบ้านจัดสรรในปัจจุบันแต่มันเป็นสีแดงเข้มอมน้ำตาลสีเหมือนเลือดนกแห้งกรังและเมื่อคุณลองเคาะมันดูเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงปุของดินเผาเปราะๆแต่มันดังกังวานกิ้งราวกับคุณกำลังเคาะโลหะหรือหินแกรนิตนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าดินกี่คำว่ากี่ในภาษาอีสานและล้านลาแปลว่าการจี่หรือการเผาด้วยความร้อนแต่นี่ไม่ใช่การเผาฟางไฟธรรมดาอิฐดินกี่ของพระธาตุพนมผ่านกรรมวิธีการเผาที่อุณหภูมิสูงและสม่ำเสมอจนอนุภาคของดินเกาะตัวกันแน่นหนาแทบไม่มีรูพรุนให้น้ำซึมผ่านนักวิศวกรวัสดุศาสตร์ที่ได้ตรวจสอบอิฐหลังนี้
ต้องยอมรับด้วยความทึ่งว่านี่คือเทคโนโลยีเซรามิกยุคแรกเริ่มที่สมบูรณ์แบบมากอิฐแต่ละก้อนมีขนาดใหญ่หนาและหนักถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงกดทับมหาศาลแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าคุณคิดว่าอิฐคือพระเอกของเรื่องนี้คุณกำลังคิดผิดเพราะสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีทั่วโลกต้องเกาหัวด้วยความงุนงงไม่ใช่อิฐแต่คือสิ่งที่อยู่ระหว่างอิฐเหล่านั้นลองมองเพ่งลงไปที่รอยต่อของอิฐสิครับรอยต่อที่บางเฉียบแทบจะแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีปูนซีเมนต์สีเทาๆหนาเตอะขั้นกลางคำถามคือพวกเขาใช้อะไรเชื่อมอิฐนับล้านก้อนนี้เข้าด้วยกันในยุคที่ยังไม่มีบริษัทปูนซีเมนต์ยังไม่มีโรงงานเคมีคนโบราณใช้อะไรคำตอบอยู่ในตำนานและได้รับการยืนยันจากผลแลบทางวิทยาศาสตร์ส่วนผสมนั้นฟังดูเหมือนสูตรยาผีบอกหรือเครื่องปรุงในครัวมากกว่าวัสดุก่อสร้างจดสูตรนี้นะครับ 1. ยางไม้โดยเฉพาะยางบงหรือยางนิคอน 2. หนังควายแห้ง 3. น้ำอ้อย 4. รังปลวกและ 5. หินปูนเผาหรือปูนขาวฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับหนังควายกับน้ำอ้อยเนี่ยนะจะยึดตึกสูงเสียดฟ้าเอาไว้ได้แต่ในทางเคมีนี่คือความอัจฉริยะระดับโมเลกุลเรามาวิเคราะห์กันทีละตัวแบบนักวิทยาศาสตร์เริ่มจากยางบงเมื่อยางไม้ชนิดนี้แห้งตัวลงมันจะมีคุณสมบัติเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติหรือ natural polymer ที่มีความยืดหยุ่นสูงมากต่างจากซีเมนต์ที่แข็งแต่เปราะยางไม้จะช่วยให้อิฐสามารถขยับตัวได้เล็กน้อยเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนหรือการขยายตัวจากความร้อนนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพระธาตุพนมถึงทนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงของภาคอีสานได้นานนับพันปีต่อมาคือหนังควายคนโบราณจะนำหนังควายไปเคี่ยวจนเปื่อยยุ่ยสิ่งที่ได้คือก้าวหนังสัตว์หรือเจลาตินซึ่งเป็นโปรตีนที่มีความเหนียวหนึบทำหน้าที่เป็นตัวประสานโมเลกุลที่ทรงพลังและน้ำอ้อยคุณอาจจะสงสัยว่าใส่ของหวานลงไปทำไมหมดไม่ขึ้นแย่หรือในทางเคมีวิศวกรรมน้ำตาลในน้ำอ้อยทำหน้าที่เป็น retardor หรือสารหน่วงการแข็งตัวช่วยให้ปูนโบราณนี้ไม่แห้งเร็วเกินไปทำให้ช่างมีเวลาในการจัดเรียงอิฐให้ได้ระนาบที่แม่นยำที่สุดและเมื่อมันแห้งสนิทผลึกน้ำตาลจะเข้าไปแทรกตัวอยู่ในโครงสร้างโมเลกุลเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเนื้อปูนสูตรผสมนี้เมื่อนำมาหมักรวมกันมันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่าคาร์บอเนชันอย่างช้าๆสิ่งที่น่าขนลุกคือปูนโบราณหรือปูนหมักชนิดนี้ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่มันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นต่างจากปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ในปัจจุบันซึ่งมีอายุการใช้งานจำกัดพอผ่านไป50ปี100ปีค่าความเป็นด่างจะลดลงเหล็กเส้นข้างในจะเริ่มเป็นสนิมและคอนกรีตจะเริ่มระเบิดออกแต่วัสดุของพระธาตุพนมไม่มีเหล็กเส้นให้เป็นสนิมและตัวประสานที่เป็นอินทรีย์สารนี้กลับผสานเข้ากับเนื้ออิฐจนกลายเป็นหินก้อนเดียวกันมันคือการเชื่อมเย็นโคเวลดิ้งโดยใช้วัสดุธรรมชาติลองจินตนาการถึงกลิ่นของมันดูสิครับในขณะที่กำลังก่อสร้างกลิ่นหอมเอียนๆของยางไม้ผสมกับกลิ่นหวานลึกๆของน้ำอ้อยเคี่ยวและกลิ่นฉุนของปูนขาวมันคือกลิ่นของนวัตกรรมยุคโบราณคำถามที่สำคัญกว่าส่วนผสมคืออะไรคือพวกเขารู้สัดส่วนที่เป๊ะขนาดนี้ได้อย่างไรการจะผสมอย่างบงหนังควายน้ำอ้อยและปูนขาวให้ได้ความเหนียวระดับที่รับน้ำหนักเจดีสูง 40-50 เมตรได้ไม่ใช่เรื่องของการลองผิดลองถูกเล่นๆถ้าใส่น้ำอ้อยมากไปปูนจะไม่แห้งและเหลวเกินไปถ้าใส่ยางไม้น้อยไปปูนจะร่วนสุยและไม่ยึดเกาะมันต้องมีสูตรที่แม่นยำต้องมีความเข้าใจในคุณสมบัติทางเคมีของพืชแต่ละชนิดอย่างท่องแท้ใครเป็นคนสอนพวกเขาใครเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเอาหนังควายมาต้มสิแล้วเอายางจากต้นไม้ต้นนั้นมาผสมแล้วตึกของเจ้าจะอยู่ยงคงกระพันภูมิปัญญานี้เป็นเพียงการสังเกตธรรมชาติของบรรพบุรุษหรือเป็นการถ่ายทอดมาจากแหล่งความรู้ที่สูงส่งกว่านั้นและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นเมื่อเรามองดูโครงสร้างที่ล้มลงมาเราพบว่าอิฐบางส่วนไม่ได้แตกที่รอยต่อแต่แตกที่กลางก้อนอิฐนั่นหมายความว่ากาวที่พวกเขาใช้แข็งแรงกว่าตัวอิฐเองเสียอีก
วิศวกรสมัยใหม่ที่พยายามบูรณะพระธาตุพนมยังต้องยอมรับว่าการจะหาสูตรปูนที่มีคุณสมบัติเทียบเท่าปูนโบราณนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากแม้เราจะมีห้องแลบที่ทันสมัยที่สุดก็ตามเรามีอิฐที่แกร่งเหมือนหินเรามีกาวที่เหนียวเหมือนเหล็กไหลวัสดุพร้อมแล้วแต่กองวัสดุที่ดีที่สุดในโลกก็เป็นได้แค่กองขยะถ้าขาดสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งไปนั่นคือแบบแปลนการจะเรียงอิฐแสนก้อนให้กลายเป็นรูปทรงดอกบัวตูมที่สมมาตรให้ยอดแหลมชี้ตรงขึ้นไปบนฟ้าโดยไม่เอียงหลมต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ระดับไหนและทำไมยอดพระธาตุพนมถึงต้องชี้ไปที่ตำแหน่งดวงดาวนั้นในตอนต่อไปเราจะวางก้อนอิฐลงแล้วหยิบเข็มทิศและแผนที่ดวงดาวขึ้นมาเพราะความลับของอุรังคธาตุไม่ได้อยู่แค่ที่ผืนดินแต่มันถูกเขียนไว้บนท้องฟ้าเราได้เห็นแล้วว่าอิฐและปูนของพระธาตุพนมนั้นไม่ธรรมดาแต่นั่นเป็นเพียงเรื่องของกายภาพบนผืนดินครับตอนนี้ผมอยากให้คุณเงยหน้าขึ้นลองจินตนาการว่าเรากำลังยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงในคืนเดือนมืดสนิทเมื่อ 2,000 ปีก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงไฟนีออนจากเมืองมารบกวนท้องฟ้าเหนือหัวคุณไม่ได้มืดมิดแต่กลับสว่างไสวไปด้วยดวงดาวนับล้านดวงทางช้างเผือกพาดผ่านเป็นสายทานสีเงินยวดหยาบราวกับแม่น้ำโขงอีกสายหนึ่งที่ไหลอยู่บนฟ้าคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระธาตุพนมต้องตั้งอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ขยับไปทางซ้ายอีกนิดหรือเลื่อนไปทางขวาอีกหน่อยพื้นที่ริมแม่น้ำโขงมีตั้งหลายร้อยกิโลเมตรทำไมพิกัดนี้ถึงสำคัญนักถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องของห่วงจุ้ยหรือแค่ทำเลที่สวยงามคุณกำลังดูถูกสถาปนิกยุคโบราณเกินไปครับนักดาราศาสตร์โบราณคดี Archaeoastronomer ได้ลองทาบแผนที่ดวงดาวลงบนตำแหน่งของเจดีย์โบราณทั่วโลกและสิ่งที่พวกเขาพบมักจะทำให้ขนลุกพีระมิดที่อียิปต์ตรงกับเข็มขัดนายพรานนครวัดที่กัมพูชาจำลองภาพกลุ่มดาวมังกรแล้วพระธาตุพนมล่ะลองมองดูแผนที่ครับองค์พระธาตุหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นนี่เป็นเรื่องปกติของวัดพุทธแต่ความเป๊ะขององศานั้นมันน่าตกใจในวันที่วสันตวิสุวัตหรือวันที่กลางวันยาวเท่ากับกลางคืนแสงแรกของดวงอาทิตย์จะสาดส่องเข้ามาที่ประตูทางเข้าหลักพุ่งตรงเข้าไปยังใจกลางห้องที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอย่างแม่นยำราวกับเลเซอร์การจะวางตำแหน่งให้เป๊ะขนาดนี้โดยไม่มีเข็มทิศแม่เหล็กไม่มี GPS คนโบราณทำได้อย่างไรพวกเขาต้องใช้เวลาสังเกตการดวงอาทิตย์ขึ้นและตกจดบันทึกตำแหน่งเงานานกี่ปีถึงจะหาจุดศูนย์กลางของฤดูกาลเจอแต่ความลึกลับไม่ได้หยุดอยู่แค่ดวงอาทิตย์มีความเชื่อที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแม่น้ำโขงและทางช้างเผือกคนอีสานเชื่อว่าแม่น้ำโขงคือที่อยู่ของพญานาคและทางช้างเผือกบนฟ้าคือแม่น้ำสวรรค์หรือนาทีสีทันดรถ้าเรามองภาพถ่ายดาวเทียมในบางช่วงเวลาของปีแนวการไหลของแม่น้ำโขงช่วงที่ผ่านจังหวัดนครพนมจะวางตัวในแนวที่ขนานหรือสะท้อนกับแนวของทางช้างเผือกบนท้องฟ้าอย่างน่าประหลาดและตำแหน่งของพระธาตุพนมตั้งอยู่บนจุดที่เหมือนเป็นหมุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำสองสายนี้ราวกับว่าสถาปนิกผู้สร้างต้องการสร้างเครื่องรับสัญญาณคุณลองนึกภาพเสาอากาศวิทยุนะครับถ้าคุณจูนคลื่นไม่ตรงคุณก็ได้ยินแต่เสียงซ่าๆแต่ถ้าคุณหมุนเสาให้ตรงกับทิศทางของคลื่นเสียงเพลงก็จะดังชัดเจนพระธาตุพนมอาจเป็นเสาอากาศยักษ์ที่ถูกจูนให้ตรงกับพิกัดดวงดาวเฉพาะเจาะจงเพื่อรับพลังงานบางอย่างลงมาสู่โลกมนุษย์หรือเพื่อส่งสัญญาณบางอย่างออกไปมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องของดาวเหนือและกลุ่มดาวจระเข้ Big Dipper ในคติความเชื่อโบราณการเดินทางของดวงวิญญาณมักสัมพันธ์กับทิศเหนือยอดของพระธาตุที่แหลมพุ่งขึ้นไปชี้เป้าไปที่จุดหมุนของท้องฟ้า Celestial Pole เป็นสัญลักษณ์ของความหลุดพ้นจากวัฏสงสารหลุดพ้นจากการหมุนวนไปสู่จุดที่นิ่งที่สุดแต่นั่นเป็นเรื่องของปรัชญากลับมาที่เรื่องของวิศวกรรมการก่อสร้างอาคารสูงในยุคนั้น
ปัญหาใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องวัสดุแต่คือเรื่องศูนย์ถ่วงถ้าคุณก่ออิฐสูงขึ้นไป 40-50 เมตรแล้วยอดเอ็นไปทางซ้ายแค่นิดเดียวแรงโน้มถ่วงจะดึงมันพังลงมาทันทีการรักษาระแนวดิ่ง vertical alignment ให้ตั้งฉากกับพื้นโลก 90 องศาเป๊ะๆตลอดความสูงนั้นต้องใช้เครื่องมือวัดระดับที่แม่นยำมากคนโบราณใช้อะไรลูกดิ่งระดับน้ำหรือพวกเขาใช้ดวงดาวเป็นตัวอ้างอิงมีบันทึกเก่าแก่ที่กล่าวถึงการใช้กล้องส่องดาวแบบโบราณที่ทำจากปล่องไม้ไผ่หรือการใช้น้ำนิ่งในถาดเพื่อสะท้อนภาพดาวเหนือเพื่อหาจุดตั้งแกนกลางของเจดีย์นี่คือวิศวกรรมดาราศาสตร์ astronomical engineering ที่ล้ำหน้าและยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้คือลมมรสุมภาคอีสานเป็นพื้นที่ราบสูงลมพัดแรงและโล่งกว้างพระธาตุพนมตั้งขวางทิศทานลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเต็มๆรูปทรงขององค์พระธาตุตั้งแต่ฐานสี่เหลี่ยมค่อยๆสอบเข้าหากันเป็นทรงบัวเหลี่ยมและยืดสูงขึ้นไปเป็นยอดแหลมนักอากาศพลศาสตร์ aerodynamicist ยุคปัจจุบันวิเคราะห์ว่ารูปทรงนี้มีความลู่ลม aerodynamic อย่างเหลือเชื่อเหลี่ยมมุมของเจดีย์ช่วยตัดแรงลมลดแรงปะทะที่จะทำให้โครงสร้างสั่นคลอนใครเป็นคนออกแบบรูปทรงนี้คนป่าคนดอยที่เพิ่งหัดก่อไฟจะมีความรู้เรื่อง aerodynamics ได้อย่างไรหรือว่ารูปทรงดอกบัวตูมนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่ถูกคำนวณมาแล้วด้วยคณิตศาสตร์ชั้นสูงเพื่อให้ทนทานต่อแรงลมธรรมชาติและอาจจะรวมถึงการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเมื่อเราเอาแผนที่ดวงดาวมาทาบเอาทิศทางลมมาวิเคราะห์และเอาพิกัดแม่เหล็กโลกมาวัดเราจะพบว่าพระธาตุพนมไม่ได้ตั้งอยู่มั่วๆทุกตารางนิ้วทุกองศาถูกคิดคำนวณมาแล้วอย่างถี่ถ้วนเป็นความแม่นยำที่น่ากลัวเพราะว่ามันแม่นยำเกินกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้ถ้าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ยุคโลหะแล้วจะเป็นฝีมือของใครหรือตำนานเรื่องพระมหากัสสปะและ5กษัตริย์จะซ่อนตัวตนของผู้ออกแบบตัวจริงเอาไว้ในตอนหน้าเราจะเลิกมองก้อนอิฐและเลิกมองท้องฟ้าแต่เราจะหันไปมองคนเราจะไปสืบค้นกันว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังมหากาพย์การก่อสร้างครั้งนี้และทำไมตำนานถึงบอกว่าผู้สร้างไม่ใช่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวแต่มีเงาของใครบางคนหรืออะไรบางอย่างยืนคุมงานอยู่ข้างหลังเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะผู้ต้องสงสัยรายต่อไปอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรู้จักถ้าเรามองว่าพระธาตุพนมคือฮาร์ดแวร์ที่สุดยอดและตำแหน่งดวงดาวคือซอฟต์แวร์ที่แม่นยำสิ่งที่เราต้องพูดถึงต่อไปคือทีมผู้สร้างคุณลองนึกภาพการสร้างตึกเบิร์จคาลิฟาหรือสนามบินสุวรรณภูมิดูนะครับโครงการระดับนั้นต้องใช้เงินมหาศาลใช้วิศวกรนับพันใช้คนงานนับหมื่นและต้องมีการบริหารจัดการที่ซับซ้อนวุ่นวายที่สุดแล้วย้อนกลับไปเมื่อ 2,500 ปีก่อนแล้วครับที่ลุ่มน้ำโขงแห่งนี้การจะสร้างเจดีย์ที่สูงและใหญ่ขนาดนั้นมันคือเมกะโปรเจกต์ระดับภูมิภาคหรืออาจจะระดับทวีปเลยทีเดียวในตำนานอุรังคธาตุมีการระบุชื่อของ5กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มาร่วมกันก่อสร้างได้แก่พญาสุวรรณพิงคารจากหนองหานหลวงพญาคำแดงจากหนองหานน้อยพญาจุลนีพรหมทัตจากแคว้นจุลนีพญาอินทปัตถนครจากเมืองอินทปัตและพญานันทเสนจากเมืองศรีโคตบูรณ์ฟังดูเหมือนรายชื่อเจ้าภาพทอดกฐินใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากางแผนที่ประวัติศาสตร์ดูเราจะพบความจริงที่น่าจุกใจอาณาจักรเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใกล้กันแค่เดินข้ามถนนนะครับอินทปัตถนครคืออาณาจักรขอมโบราณหรือกัมพูชาในปัจจุบันจุลนีพรหมทัตคืออาณาจักรจามปาหรือเวียดนามตอนกลางหนองหานคือสกลนครและอุดรธานีและศรีโคตบูรณ์คือนครพนมและลาวนี่คือการรวมตัวกันของมหาอำนาจแห่งอุษาคเนย์ในยุคที่การสื่อสารต้องใช้ม้าเร็วการเดินทางต้องใช้เกวียนและเรือการที่กษัตริย์5พระองค์จะเดินทางมาพบกันที่ภูกำพร้าแห่งนี้พร้อมกับไพร่พลและช่างฝีมือมันคือมหกรรมการเคลื่อนย้ายกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ลองจินตนาการถึงภาพริมฝั่งแม่น้ำโขงในตอนนั้นดูสิครับ
ค่ายที่พักนับพันกระโจมแสงไฟจะคบเพลิงระยิบระยับยาวสุดลูกหูลูกตาเสียงผู้คนนับหมื่นพูดคุยกันคนละภาษาภาษาขอมภาษาจามภาษาลาวกลิ่นควันไฟจากการหุงหาอาหารกลิ่นเตาเผาอิฐที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงคำถามทางรัฐศาสตร์ที่น่าสนใจคืออะไรคือแรงจูงใจ incentive อะไรที่มีอำนาจมากพอที่จะทำให้กษัตริย์ต่างเมืองที่ปกติอาจจะรบราฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงดินแดนยอมสงบศึกและหันมาร่วมมือกันสร้างสิ่งนี้คำตอบในตำนานคือพระอุรังคธาตุแต่ในมุมมองนักบริหารจัดการมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นต้องมีผู้นำหรือ CEO ที่มีบารมีเหนือกว่ากษัตริย์ทั้ง5คนที่สามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้คนที่วางแผนแม่บท Master Plan ทั้งหมดคนคนนั้นคือพระมหากัสสปะเถระในพุทธประวัติท่านคือพระอรหันต์ผู้เคร่งครัดแต่ในบริบทของการสร้างพระธาตุพนมท่านแสดงบทบาทของสถาปนิกใหญ่และผู้จัดการโครงการ Project Manager แต่เดี๋ยวก่อนครับพระสงฆ์ที่ถือศีลบำเพ็ญเพียรในป่าไปเอาความรู้เรื่องวิศวกรรมมาจากไหนท่านรู้เรื่องการเผาอิฐดินกี่ได้อย่างไรท่านรู้เรื่องการคำนวณโครงสร้างต้านแรงลมได้อย่างไรท่านรู้เรื่องการจัดการเสบียงอาหารเลี้ยงคนนับหมื่นได้อย่างไรตำนานบอกเราว่าท่านไม่ได้คิดเองแต่ท่านได้รับความช่วยเหลือจากพระวิษณุกรรมวิษณุคามะเทพแห่งการช่างของสวรรค์ที่ลงมาเนรมิตแบบแปลนให้ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจถ้าเราถอดรหัสคำว่าพระวิษณุกรรมหรือพระอินทร์ในมุมมองของทฤษฎีพระเจ้าจากอวกาศ Ancient Astronaut Theory หรือมุมมองของเทคโนโลยีที่สาบสูญเทพที่ลงมาช่วยอาจจะหมายถึงที่ปรึกษา Consultant ที่มาจากอารยธรรมที่สูงส่งกว่าผู้ที่ถือครองพิมพ์เขียวที่มนุษย์ยุคนั้นยังเขียนเองไม่ได้มีจุดสังเกตหนึ่งที่น่าประหลาดใจคือรูปแบบศิลปะของพระธาตุพนมองค์เดิมนักประวัติศาสตร์ศิลปะหลายคนลงความเห็นว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากไม่เหมือนขอมไม่เหมือนทวารวดีไม่เหมือนจามและไม่เหมือนล้านช้างมันดูเหมือนเป็นงานศิลปะที่ลอยมาจากที่อื่นหรือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวจนเกินยุคสมัยแถมยังมีบันทึกเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่ชวนให้คิดเช่นการที่พญานาคทั้งหลายเข้ามาอาสาขุดดินเพื่อทำคูเมืองและฐานรากถ้าพญานาคคือเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีการขุดเจาะการที่กษัตริย์5 เมืองมารวมตัวกันอาจจะไม่ใช่แค่มาสร้างเจดีย์แต่อาจจะมาร่วมสังเกตการณ์หรือรับถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่างจากพระมหากัสสปะและทีมงานปริศนาของท่านหรือไม่ลองคิดดูสิครับถ้าคุณเป็นกษัตริย์แล้วมีฤาษีหรือนักบวชคนหนึ่งบอกว่าเรามีเทคโนโลยีที่จะสร้างหอคอยเสียดฟ้าที่จะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์คุณคงยอมทุ่มหมดหน้าตักเพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นี้และผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่ามหาศาลเพราะหลังจากพระธาตุพนมสร้างเสร็จอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ก็รุ่งเรืองขึ้นถึงขีดสุดกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำโขงนี่ไม่ใช่แค่เรื่องบุญกุศลแต่นี่คือการลงทุนทางยุทธศาสตร์ที่ฉลาดล้ำลึกแต่ใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนแบบแปลนใบแรกพระมหากัสสปะใช้ญาณทิพย์เห็นภาพในอนาคตหรือท่านเปิดคู่มือที่ได้รับสืบทอดมาจากยุคพุทธกาลหรือไกลกว่านั้นเราได้เห็น The What สร้างอะไรเราได้เห็น The How สร้างอย่างไรและเราได้เห็น The Who ใครสร้างแต่คำถามที่สำคัญที่สุดที่จะนำเราเข้าสู่ช่วงที่2ของสารคดีชุดนี้คือคำถามว่า The Why ทำไมต้องลงทุนมหาศาลขนาดนี้เพื่อเก็บกระดูกชิ้นหนึ่งทำไมพระพุทธเจ้าถึงสั่งให้เอาอุรังคธาตุมาไว้ที่นี่ในตอนต่อไปเราจะข้ามสะพานจากโลกของประวัติศาสตร์เข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์เราจะไปดูว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในเจดีย์อาจจะไม่ใช่แค่วัตถุบูชาแต่อาจจะเป็นรหัสลับโค้ดของจักรวาลที่รอให้มนุษย์ที่มีปัญญามากพอมาถอดรหัสเตรียมเปิดสมองของคุณให้กว้างเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณมองธรรมะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟสที่2ของการสืบสวนครับเราได้ทิ้งกองอิฐ
และแผนที่ดวงดาวไว้ข้างหลังแล้ว ตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณคือคัมภีร์ใบลานเก่าคร่ำครึตัวอักษรขอมและทำล้านนาที่จารึกไว้นับร้อยนับพันผูกสำหรับคนทั่วไปนี่คือหนังสือสวดมนต์หรือนิทานปรำปราที่เล่าสืบต่อกันมาแต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Scientist หรือนักถอดรหัส Cryptographer คัมภีร์เหล่านี้คือฮาร์ดดิสก์ยุคโบราณที่มีความจุข้อมูลมหาศาลและข้อมูลเหล่านั้นถูกเข้ารหัส Encrypt เอาไว้อย่างแนบเนียนที่สุดทำไมต้องเข้ารหัสลองจินตนาการดูนะครับถ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงในยุคโบราณและคุณค้นพบเทคโนโลยีที่อันตรายหรือล้ำหน้าเกินกว่าที่คนยุคนั้นจะเข้าใจเช่นพลังงานนิวเคลียร์หรือไฟฟ้าคุณจะบันทึกมันไว้อย่างไรให้คงอยู่ไปได้อีก 2,000 ปีถ้าคุณเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์คนรุ่นหลังที่อ่านไม่ออกก็จะทิ้งมันไปหรือเผามันเป็นเชื้อเพลิงถ้าคุณเขียนเป็นคู่มือช่างเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนคู่มือนั้นก็จะกลายเป็นขยะวิธีเดียวที่จะรักษาข้อมูล Data ให้รอดพ้นการเวลาคือการซ่อนมันไว้ในความเชื่อและศาสนาเพราะมนุษย์ไม่กล้าทำลายสิ่งที่พวกเขากลัวและศรัทธาดังนั้นตำนานอุรังคธาตุจึงอาจจะไม่ใช่นิทานแต่มันคือคู่มือวิศวกรรม Engineering Manual ที่ถูกเขียนทับด้วยภาษาธรรมะเรามาลองถอดรหัส Decode คำศัพท์สำคัญกันดูไหมครับแล้วคุณจะเห็นภาพที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคำแรกศีลในทางศาสนาศีลคือข้อห้ามคือความปกติแต่ในรากศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตศิลาแปลว่าหินหรือความหนักแน่นมั่นคงเมื่อตำนานบอกว่าผู้ที่จะสร้างพระธาตุได้ต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ท่านนักวิศวกรถอดรหัสประโยคนี้มันไม่ได้หมายความว่าคนสร้างต้องเป็นคนดีเดินจงกรมอย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงรากฐาน foundation ของโครงสร้างต้องมีความเสถียร stability สูงสุดการรักษาศีลของโครงสร้างคือการรักษาสมดุลของแรง equilibrium ห้ามมีรอยร้าวห้ามมีการทรุดตัวแม้แต่มิลลิเมตรเดียวเพราะถ้าศีลขาดหรือรากฐานร้าวหอคอยระฟานี้ก็จะพังทลายลงมาคำต่อมาสมาธิเราเข้าใจว่าคือการนั่งหลับตาทำจิตให้สงบแต่ในทางฟิสิกส์สมาธิคือโฟกัสคือการรวมจุดพลังงานให้เป็นหนึ่งเดียวเหมือนแสงเลเซอร์การก่อสร้างพระธาตุพนมที่ต้องอาศัยกำลังสมาธิของพระอรหันต์อาจหมายถึงการใช้เทคโนโลยีการวัดระดับที่แม่นยำดุจจับวาง precision alignment หรือการใช้คลื่นความถี่เสียง resonance เพื่อจัดเรียงโมเลกุลของวัสดุให้มีความหนาแน่นสูงสุดและคำที่น่าสนใจที่สุดพญานาคนาคาในเฟสแรกเราคุยกันว่านาคอาจหมายถึงเครื่องจักรแต่ถ้าเรามองในมุมของวิศวกรรมโยธา civil engineering นาคคือสัญลักษณ์ของน้ำศัตรูตัวฉกาจที่สุดของสิ่งก่อสร้างริมแม่น้ำโขงคือน้ำกัดเซาะตลิ่งและน้ำใต้ดินตำนานที่บอกว่าพญานาคมาช่วยสร้างและดูแลรักษาองค์พระธาตุถอดรหัสได้ว่านี่คือการวางระบบชลประทานและการจัดการน้ำใต้ดิน hydraulic system รอบองค์เจดีย์อย่างแยบยลอาจมีการวางระบบท่อระบายน้ำหรือการใช้วัสดุกันซึมที่เรียกว่าเกล็ดพญานาคเพื่อควบคุมระดับความชื้นในดินไม่ให้ฐานรากสุดตัวการที่พญานาคพ่นไฟหรือพ่นน้ำคือเมตาฟอร์ของการควบคุมพลังงานและการไหลเวียนของของเหลวในระบบเห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนกุญแจในการอ่านจากกุญแจศรัทธามาเป็นกุญแจวิทยาศาสตร์หน้ากระดาษใบลานเก่าๆก็กลายเป็นพิมพ์เขียวที่ล้ำสมัยขึ้นมาทันทียังมีอีกหนึ่งปริศนาในคัมภีร์นั่นคือเรื่องของวันและเวลาตำนานมักระบุฤกษ์ยามในการก่อสร้างไว้อย่างละเอียดยิบแรมกี่ค่ำเดือนอะไรดาวดวงไหนเสวยอายุคนยุคใหม่มองเป็นเรื่องงมงายแต่สำหรับนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์นี่คือ Time Code มันคือการระบุสภาวะอากาศและแรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่มีผลต่อการเซตตัวของปูนและการขยายตัวของวัสดุการหล่อเสาหรือการวางยอดเจดีย์ในวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงแรงดึงดูดของโลกและดวงจันทร์จะดึงน้ำในปูนให้ลอยตัวขึ้นส่งผลต่อความแข็งแกร่งของโครงสร้างคนโบราณรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงก่อนที่นิวตันจะโดนแอปเปิลหล่นใส่หัวเสียอีกแต่พวกเขาอธิบายมันด้วยภาษาของโหราศาสตร์และสิ่งที่พีคที่สุดในการถอดรหัสครั้งนี้คือพระอุรังคธาตุเองครับทำไมต้องเป็นกระดูกและทำไมต้องเก็บไว้ในที่ที่เข้าถึงยากที่สุด
ถ้าเรามองแบบ Science Fiction นิดหนึ่งกระดูกคือแหล่งเก็บ DNA ข้อมูลพันธุกรรมที่ระบุตัวตนของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแม้เจ้าของร่างจะจากไปนานนับพันปีและกระดูกมีโครงสร้างเป็นผลึกซึ่งมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่เรียกว่า piezoelectricity คือเมื่อได้รับแรงกดดันหรือแรงสั่นสะเทือนมันจะปล่อยประจุไฟฟ้าออกมาพระธาตุพนมที่ถูกสร้างด้วยรูปทรงเรขาคณิตเฉพาะตัวอาจทำหน้าที่เป็นห้องสะท้อนเสียงเมื่อมีการสวดมนต์หรือเกิดแรงสั่นสะเทือนจากเปลือกโลกคลื่นเสียงจะถูกบีบอัดและส่งต่อไปยังห้องเก็บพระธาตุกระตุ้นให้กระดูกชิ้นนั้นทำงานอย่างไรปล่อยพลังงานปล่อยคลื่นความถี่หรือส่งสัญญาณข้อมูลคัมภีร์โบราณบอกว่าพระอุรังคธาตุสามารถเสด็จได้เปล่งแสงได้และแสดงปาฏิหาริย์ได้ถ้านั่นไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือปฏิกิริยาทางควอนตัมฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นเมื่อสสารและจิตทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบล่ะเรากำลังจ้องมองอุปกรณ์บางอย่างที่ปลอมตัวอยู่ในรูปลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปกรณ์ที่ต้องการรหัสผ่านในการเปิดใช้งานและรหัสผ่านนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นคลื่นความถี่ของจิตใจในตอนต่อไปเราจะเจาะลึกเรื่องนี้ให้ถึงแก่นเราจะพูดถึงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์สัดส่วนทองคำและตัวเลขฟิโบนัชชีที่ซ่อนอยู่ในรูปทรงของพระธาตุพนมเพราะภาษาของจักรวาลไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาบาลีแต่คือคณิตศาสตร์เตรียมเครื่องคิดเลขของคุณให้พร้อมเพราะเรากำลังจะคำนวณหาความจริงคณิตศาสตร์คือตัวอักษรที่พระเจ้าใช้เขียนจักรวาลขึ้นมากาลิเลโอกาลิเลอิบิดาแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เคยกล่าวประโยคนี้ไว้เมื่อ400 ปีก่อนและถ้าประโยคนี้เป็นจริงพระธาตุพนมก็คือบทกวีที่ไพเราะที่สุดบทหนึ่งในจักรวาลที่ถูกเขียนขึ้นด้วยสมการคณิตศาสตร์ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ Sacred Geometry ครับในตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ว่าเราจะใช้เครื่องคิดเลขถอดรหัสความจริงถ้าคุณมีรูปถ่ายของพระธาตุพนมอยู่ในมือหรือลองจินตนาการภาพตามผมนะครับลองวัดความกว้างของฐานเทียบกับความสูงขององค์เจดีย์หรือลองวัดระยะจากฐานชั้นที่1ไปยังส่วนยอดดอกบัวตูมคุณจะพบตัวเลขมหัศจรรย์ตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตัวเลขนั้นคือ 1.618 ในทางคณิตศาสตร์เราเรียกมันว่าค่า phi หรือสัดส่วนทองคำ golden ratio มันคือสัดส่วนที่ธรรมชาติใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตตั้งแต่การเรียงตัวของเมล็ดทานตะวันเกลียวของเปลือกหอยนอติลัสโครงสร้าง DNA ของมนุษย์ไปจนถึงเกลียวของกาแล็กซีทางช้างเผือกทำไมต้อง 1.618 เพราะมันคือสัดส่วนแห่งการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แบบที่สุดเป็นสัดส่วนที่ประหยัดพลังงานที่สุดในการจัดเรียงโมเลกุลคำถามคือสถาปนิกเมื่อ 2,000 ปีก่อนรู้จักค่าคงที่ทางคณิตศาสตร์นี้ได้อย่างไรถ้าพวกเขาสร้างพระธาตุพนมขึ้นมามั่วๆตามมีตามเกิดโอกาสที่สัดส่วนจะออกมาเป๊ะกับค่า Golden Ratio นั้นมีน้อยกว่า1ในล้านนั่นแปลว่าทุกเส้นสายทุกความคงเว้าถูกดีไซน์หรือออกแบบมาแล้วอย่างตั้งใจเพื่อให้โครงสร้างนี้สั่นพ้องไปกับคลื่นความถี่ของธรรมชาติแต่มันไม่ได้มีแค่สัดส่วนทองคำครับสิ่งที่ทำให้พระธาตุพนมแตกต่างจากพีระมิดอียิปต์หรือสถูปซาโออิในอินเดียคือรูปทรงที่เรียกว่าบัวเหลี่ยมนี่คืออัจฉริยภาพทางรูปทรงที่หาตัวจับยากปกติแล้วดอกบัวคือรูปทรงธรรมชาติมีความโค้งมนส่วนสี่เหลี่ยมคือรูปทรงเรขาคณิตมีความแข็งกระด้างการนำสองสิ่งนี้มาผสานกันคือการแก้โจทย์ทางปรัชญาและฟิสิกส์พร้อมกันในทางสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมคือธาตุดินคือความมั่นคงของโลกวัตถุส่วนดอกบัวคือจิตวิญญาณคือการตื่นรู้พระธาตุพนมจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนสสารให้เป็นพลังงานเปลี่ยนความหนักอึ้งของโลกให้เป็นความเบาสบายของนิพพานแต่ในทางฟิสิกส์รูปทรงนี้ทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศ fractal antenna คุณรู้จัก fractal ไหมครับมันคือรูปทรงที่ทำซ้ำตัวเองในสเกลที่เล็กลงเรื่อยๆเหมือนกิ่งไม้ที่แตกออกไปเป็นกิ่งเล็กๆที่หน้าตาเหมือนกิ่งใหญ่ลองมองลวดลายปูนปั้นที่ประดับอยู่รอบองค์พระธาตุสิครับลายกระจังลายก้านขดลายพญานาคมันไม่ได้ถูกแปะไว้สวยๆแต่มันมีการจัดเรียงแบบ repeated patterns ที่ซับซ้อนย่อส่วนจากใหญ่ไปเล็ก
ในวงการวิศวกรรมโทรคมนาคมสมัยใหม่เราค้นพบว่าเสาอากาศที่มีรูปทรงแบบแฟรกทัลจะสามารถรับส่งคลื่นความถี่ได้กว้างมาก wide band ดีกว่าเสาอากาศแท่งตรงธรรมดาหลายเท่าถ้าพระธาตุพนมคือเสาอากาศรูปทรงแฟรกทัลเหล่านี้กำลังช่วยให้มันรับสัญญาณคลื่นชนิดไหนอยู่และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของ Sacred Geometry คือผลกระทบที่มีต่อสมองของมนุษย์เคยสังเกตไหมครับเวลาที่คุณยืนอยู่หน้าพระธาตุพนมหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีสัดส่วนทองคำคุณจะรู้สึกสงบลงทันทีโดยไม่ต้องพยายามมันไม่ได้เป็นเพราะความขลังแต่มันเป็นเพราะกระบวนการทางประสาทวิทยาที่เรียกว่า neuroaesthetics สมองของมนุษย์ถูกโปรแกรมมาให้ชอบสัดส่วน 1.618 เพราะมันเป็นสัดส่วนเดียวกับร่างกายเราสัดส่วนเดียวกับใบหน้าเราเมื่อตาของคุณมองเห็นรูปทรงนี้สมองส่วนประมวลผลภาพ Visual Cortex จะทำงานง่ายขึ้นลดภาระทางคิด Cognitive Load และที่สำคัญรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่เหมือนภาพลวงตาทางจิต Psycho Visual Trigger ที่เหนี่ยวนำให้คลื่นสมอง Brain Waves ของคุณปรับความถี่ลงจากคลื่นเบต้าที่วุ่นวายเครียดคิดฟุ้งซ่านลงสู่คลื่นอัลฟาที่ผ่อนคลายและดิ่งลึกสู่คลื่นตีต้าซึ่งเป็นคลื่นแห่งสมาธิระดับลึกและเป็นประตูสู่จิตใต้สำนึกนี่คือเทคโนโลยี Brainwave Entrainment การปรับจูนคลื่นสมองยุคโบราณโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือไฮเทคไม่ต้องใส่หูฟังแค่สร้างอาคารที่มีรูปทรงสอดคล้องกับกฎของจักรวาลใครก็ตามที่เดินเข้ามาในรัศมีของโครงสร้างนี้จิตของเขาจะถูกบังคับให้สงบลงโดยอัตโนมัติด้วยอำนาจของเรขาคณิตคุณเริ่มเห็นภาพหรือยังครับพระธาตุพนมไม่ใช่แค่ที่เก็บกระดูกไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือเครื่องจักรบำบัดจิต Consciousness Healing Machine ขนาดมหึมาผู้สร้างรู้ดีว่ามนุษย์ธรรมดาฝึกสมาธิยากจิตใจวอกแวกพวกเขาจึงสร้างเครื่องช่วยขึ้นมาแค่มองจิตก็สงบแค่เดินวนรอบเวียนเทียนร่างกายก็เข้าสู่จังหวะที่สอดคล้องกับศูนย์กลางการเวียนเทียนเป็นวงกลมรอบจุดศูนย์กลางในทางฟิสิกส์มันคือการสร้างสนามพลังงานหมุนวน vortex energy และเมื่อคนนับหมื่นเดินวนไปในทิศทางเดียวกันด้วยจิตที่จดจ่ออยู่ที่จุดเดียวกันมันจะเกิดปรากฏการณ์ resonance หรือการสั่นพ้องทางจิตรวมหมู่ที่มีพลังมหาศาลพลังงานนี้จะถูกรูปทรงดอกบัวตูมและลวดลาย fractal amplify หรือขยายสัญญาณให้แรงขึ้นส่งตรงขึ้นไปสู่ยอดและส่งผ่านลงไปสู่หัวใจของเจดีย์ที่นั่นมีบางอย่างรอรับพลังงานนี้อยู่พระอุรังคธาตุในตอนหน้าเราจะดำดิ่งลงไปสู่ระดับที่เล็กกว่าอะตอมเราจะไปดูว่าเมื่อพลังงานจิตของมหาชนเดินทางไปกระทบกับผลึกธาตุที่อยู่ภายในมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรากำลังจะข้ามเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ไปสู่ดินแดนที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์เราเดินทางมาถึงจุดที่ลึกที่สุดของมหากาพย์เรื่องนี้แล้วครับถ้าผมยื่นก้อนวัตถุสีขาวขุ่นก้อนหนึ่งใส่มือคุณแล้วบอกว่านี่คือกระดูกคนตายคุณคงรู้สึกกลัวหรือรู้สึกสังเวชใจในความไม่เที่ยงของสังขารในทางเคมีกระดูกคืออะไรครับแคลเซียมฟอสฟอรัสออกซิเจนคาร์บอนและโปรตีนคอลลาเจนมันคือสสารที่ไม่มีชีวิตเมื่อเจ้าของร่างตายไปกระดูกก็ควรจะเป็นแค่เศษซากของแร่ธาตุที่รอวันผุพังกลายเป็นดินแต่ทำไมกระดูกของพระพุทธเจ้าหรือที่เราเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุถึงแตกต่างทำไมกระดูกเหล่านี้ถึงสามารถแปลสภาพเป็นผลึกแก้วใสเปลี่ยนรูปร่างได้เพิ่มจำนวนได้หรือแม้กระทั่งหายตัวได้และที่สำคัญที่สุดทำไมคนโบราณถึงยอมสละชีวิตยอมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสร้างเจดีย์ครอบครองแคลเซียมก้อนเล็กๆก้อนนี้คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในหนังสือธรรมะแต่อยู่ในห้องแลบควอนตัมฟิสิกส์ผมขอเสนอสมมุติฐานที่อาจจะฟังดูบ้าบิ่นแต่มีน้ำหนักทางวิทยาศาสตร์รองรับสมมุติว่าพระอุรังคธาตุไม่ใช่แค่กระดูกแต่มันคือหน่วยเก็บข้อมูลหรือฮาร์ดดิสก์ทางชีวภาพที่มีความจุสูงที่สุดในโลกเรามาดูโครงสร้างโมเลกุลของกระดูกกันลึกๆครับส่วนประกอบหลักของกระดูกคือแร่ธาตุที่เรียกว่าไฮดรอกซีอะพาไทด์
ซึ่งมีโครงสร้างเป็นผลึกคุ้นคำว่าผลึกไหมครับในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์เราใช้ผลึกซิลิคอนในการผลิตชิปประมวลผลในนาฬิกาเราใช้ผลึกควอตซ์ในการกำเนิดความถี่ที่เที่ยงตรงคุณสมบัติเด่นของผลึกคืออะไรรู้ไหมครับมันสามารถจดจำความถี่มันสามารถแปลงแรงสั่นสะเทือนเป็นไฟฟ้า Piezoelectric และในทางทฤษฎีควอนตัมโครงสร้างผลึกที่สมบูรณ์แบบสามารถกักเก็บข้อมูล information ได้ในระดับอะตอมนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยอมรับว่า DNA ของมนุษย์คือแหล่งเก็บข้อมูลที่หนาแน่นที่สุด DNA เพียง1 กรัมสามารถเก็บข้อมูลได้ถึง215เพตาไบต์หรือเท่ากับฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์100,000 ลูกแต่พระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกของผู้ที่ตื่นรู้ Enlightened Being ผู้ที่ฝึกจิตจนถึงระดับสูงสุดจนคลื่นสมองและพลังงานในร่างกายมีการจัดเรียงตัวใหม่ที่สมบูรณ์แบบมีการศึกษาเรื่องผลึกหนามของดร.มาซารุเอโมโตะที่พิสูจน์ว่าเจตจำนงหรือความคิดสามารถเปลี่ยนโครงสร้างผลึกของน้ำได้ถ้าจิตสามารถเปลี่ยนน้ำได้จิตระดับพระพุทธเจ้าย่อมสามารถเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของกระดูกตัวเองได้เช่นกันกระบวนการแปลธาตุให้กลายเป็นผลึกแก้วใสคือหลักฐานของการอัดแน่นพลังงานลงไปในสสารเหมือนกับการเผาถ่านให้กลายเป็นเพชรต้องใช้แรงดันและความร้อนมหาศาลในที่นี้คือแรงดันแห่งจิต Psychic Pressure จากการบำเพ็ญเพียรนับอสงไขยดังนั้นพระอุรังคธาตุจึงไม่ได้เก็บแค่ DNA ทางพันธุกรรมแต่มันเก็บข้อมูลทางจิตวิญญาณ Spiritual Data เก็บปัญญาญาณ Wisdom เก็บความเมตตา Compassion และเก็บคลื่นความถี่แห่งนิพพาน Nirvana Frequency เอาไว้ในรูปแบบของผลึกชีวภาพนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อเราเข้าไปใกล้พระธาตุเราถึงรู้สึกสงบเพราะผลึกนั้นกำลังแผ่รังสี Radiate หรือปล่อยคลื่นความถี่ที่บันทึกไว้ออกมาไปเหนี่ยวนำจิตใจของเราให้สั่นพ้องตามและเรื่องนี้จะยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีกเมื่อเราเอาทฤษฎีควอนตัม Entanglement ความพัวพันเชิงควอนตัมเข้ามาจับไอน์สไตน์เคยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Spooky Action at a Distance การกระทำที่น่าขนลุกจากระยะไกลทฤษฎีนี้ระบุว่าอนุภาค2 ตัวที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแม้จะถูกจับแยกออกจากกันไปคนละฟากจักรวาลถ้าเรากระทำกับอนุภาคตัวแรกอนุภาคตัวที่2จะได้รับผลกระทบทันทีโดยไม่มีเรื่องของเวลาและระยะทางมาเกี่ยวข้องพระอุรังคธาตุคือชิ้นส่วนผาดที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกับจิตของพระพุทธเจ้า The Whole แม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วร่างกายแตกดับไปแล้วแต่ในทางควอนตัมความเชื่อมโยงนั้นยังไม่ขาดก้อนวัตถุนี้ทำหน้าที่เป็นโนดหรือจุดเชื่อมต่อที่เชื่อมโยงกับสนามพลังงานสากล Universal Consciousness Field หรือที่ทางพุทธเรียกว่าธรรมธาตุเมื่อคุณกราบไหว้พระธาตุพนมคุณไม่ได้กราบก้อนแคลเซียมแต่คุณกำลังล็อกอินเข้าสู่ระบบคุณกำลังใช้จิตของคุณเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์กลางของจักรวาลผ่านทางตัวรับสัญญาณ Receiver ที่ทรงพลังที่สุดที่ทิ้งไว้บนโลกมนุษย์นี่อาจเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของคำว่าปาฏิหาริย์เมื่อจิตที่มีศรัทธาแรงกล้า Intention ไปโฟกัสที่วัตถุควอนตัมนี้มันเกิดปรากฏการณ์ Observer Effect ผู้สังเกตการกำหนดความจริงคลื่นพลังงานที่ซ่อนอยู่ถูกกระตุ้นให้แสดงผลออกมาเป็นแสงสว่างเป็นความรู้สึกหรือเป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อคนโบราณอาจจะไม่รู้จักคำว่าควอนตัมหรือฮาร์ดดิสก์แต่พวกเขารู้ว่าก้อนนี้สำคัญมากก้อนนี้มีชีวิตและก้อนนี้คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าจริงๆพวกเขาจึงต้องสร้างเคสขึ้นมาใส่ฮาร์ดดิสก์ก้อนนี้เคสที่ต้องแข็งแรงที่สุดทนทานที่สุดและมีการออกแบบทางวิศวกรรมเพื่อหล่อเลี้ยงพลังงานนี้ไว้ไม่ให้เสื่อมสลายนั่นคือที่มาของพระธาตุพนมแต่เดี๋ยวก่อนครับของที่มีค่ามหาศาลขนาดนี้ข้อมูลที่เปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้ย่อมต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยคุณคงไม่วางเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารโลกไว้กลางทุ่งนาเฉยๆใช่ไหมครับคุณต้องมีกำแพงมีรหัสผ่านและมีผู้พิทักษ์
ในโลกไซเบอร์เรามีไฟร์วอลแต่ในโลกแห่งตำนานอุรังคธาตุไฟร์วอลของพวกเขามีชีวิตมีเกล็ดและพ่นพิษได้เรากำลังจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดในแม่น้ำโขงสิ่งมีชีวิตที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ชาวบ้านเห็นกันจนชินตาในตอนหน้าเราจะดำดิ่งลงสู่ใต้บาดาลไปดูว่าพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีควอนตัมในได้อย่างไรและทำไมทุกครั้งที่มีคนพยายามจะล่วงล้ำเข้าไปในเขตห่วงห้ามของพระธาตุถึงต้องเจอกับอาถรรพ์ที่อธิบายไม่ได้เตรียมตัวกลั้นหายใจให้ดีนะครับเพราะความจริงที่อยู่ใต้น้ำอาจจะน่ากลัวกว่าที่คุณคิดคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีในโลกยุคโบราณถึงมักจะเกี่ยวข้องกับงูในอียิปต์ฟาโรห์มีงูเห่าอยู่บนหัวสัญลักษณ์ของปัญญาและอำนาจในกรีกไม้เท้าของเฮอร์มีสมีงูพันเกลียวเป็นสัญลักษณ์ของการแพทย์ DNA และการสื่อสารในจีนเทพหนีวาผู้สร้างมนุษย์มีท่อนล่างเป็นงูและที่นี่ริมฝั่งโขงผู้สร้างพระธาตุพนมคือพญานาคในตอนที่ 8 นี้ผมขอเชิญคุณถอดแว่นตาไสยศาสตร์ออกแล้วสวมแว่นตาวิศวกรรมศาสตร์แทนเราจะมาผ่าตัดตำนานพญานาคไม่ใช่ในฐานะสัตว์เดรัจฉานกายทิพย์แต่ในฐานะรหัสลับของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัยสมมุติฐานที่ 1 นาคคือระบบไฮโดรลิกซิสเต็มความท้าทายที่สุดของการสร้างตึกสูงริมแม่น้ำคือดินสุดดินริมตลิ่งมีความชื้นสูงรากฐานที่ไม่มั่นคงจะทำให้อาคารพังลงได้ง่ายๆตำนานเล่าว่าพญานาคเป็นผู้ขุดดินและพ่นน้ำออกมาหรือบางทีก็มุดลงไปใต้ดินเพื่อรองรับองค์พระธาตุในภาษาช่างนี่คือคำอธิบายของระบบจัดการน้ำใต้ดินถ้าคุณเป็นคนโบราณที่ไม่มีคำศัพท์ว่าท่อระบายน้ำไม่มีคำว่าปั๊มน้ำหรืออุโมงค์ส่งน้ำคุณจะอธิบายท่อขนาดใหญ่ที่เลื้อยคดเคี้ยวอยู่ใต้ดินและมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาว่าอย่างไรงูยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินเป็นคำเปรียบเปรยที่เห็นภาพที่สุดไม่ใช่หรือครับการที่พญานาคมาช่วยสร้างอาจหมายถึงการวางระบบระบายน้ำที่ซับซ้อนรอบฐานเจดีย์เพื่อควบคุมระดับน้ำใต้ดินให้สมดุลไม่ให้ดินเหลวเกินไปจนฐานซุดและไม่ให้แห้งเกินไปจนดินแตกนี่คือวิศวกรรมชลประทาน Irrigation Engineering ระดับสูงที่ทำให้พระธาตุพนมตั้งตระหง่านอยู่บนดินทรายริมน้ำได้นับพันปีสมมุติฐานที่ 2 นาคคือเครื่องจักรกลหนัก Heavy Machinery ลองนึกภาพตามนะครับถ้าคุณเอารถแบ็คโฮหรือรถเจาะอุโมงค์ข้ามเวลาไปโผล่ในยุค 2,000 ปีก่อนชาวบ้านจะเห็นอะไรพวกเขาเห็นแขนยาวๆที่มีตักเหมือนหัวงูเคลื่อนไหวได้พวกเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำรามครืนเหมือนเสียงสัตว์ร้ายพวกเขาเห็นควันไอเสียพ่นออกมาเหมือนการพ่นพิษหรือลมหายใจอัคนีและสิ่งที่เจ้าหนี้ทำคือกัดกินดินขุดเจาะภูเขาและเคลื่อนย้ายหินก้อนยักษ์ในสายตาคนยุคสำริดสิ่งนี้ไม่ใช่รถแต่มันคือสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังพญานาคอาจเป็นศัพท์บัญญัติที่คนยุคนั้นใช้เรียกเครื่องจักรที่กลุ่มผู้สร้างนำมาใช้ทุ่นแรงตำนานที่บอกว่านาคเกล็ดแก้วอาจหมายถึงโลหะที่สะท้อนแสงนาคพ่นไฟอาจหมายถึงหัวเจาะความร้อนสูงหรือเตาหลอมโลหะมีเกล็ดตำนานเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเรื่องนาคให้น้ำเพื่อผสมปูนและนาคพ่นไฟเพื่อเผาอิฐนี่อาจเป็นคำอธิบายกระบวนการอุตสาหกรรมการพ่นไฟของนาคคือเทคโนโลยีเตาเผาที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้สูงผิดปกติจนสามารถผลิตอิฐดินกี่และเซรามิกคุณภาพสูงที่แข็งแกร่งดังหินได้ถ้าไม่มีเทคโนโลยีเตาเผาแรงดันสูงนี้อิฐพระธาตุพนมคงร่วนซุยเป็นฝุ่นไปนานแล้วสมมุติฐานที่ 3 นาคคือมนุษย์ Advanced Civilization ตัดเรื่องสัตว์ประหลาดออกไปท่านนาคคือชื่อเผ่าพันธุ์หรือชื่อกลุ่มคนที่มีความรู้เฉพาะทางในประวัติศาสตร์มีชนเผ่าที่เก่งเรื่องการเดินเรือการดำน้ำและการโลหะวิทยาพวกเขาอาจจะอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลซึ่งอาจหมายถึงเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเหมือนเนเธอร์แลนด์หรือเมืองที่ซ่อนอยู่ในถ้ำใต้น้ำหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำตำนานเมืองบาดาลที่หรูหรามีแสงสว่างในตัวเองมีอากาศหายใจมันฟังดูคล้ายกับฐานปฏิบัติการใต้น้ำของอารยธรรมที่ก้าวหน้ากลุ่มคนเหล่านี้อาจจะเป็นวิศวกร
ที่ได้รับการว่าจ้างหรือมีความศรัทธาจึงนำเทคโนโลยีของตนมาร่วมสร้างพระธาตุพนมสัญลักษณ์งูอาจเป็นตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลหรือสัญลักษณ์บนธงทิวของพวกเขาเหมือนที่หน่วยซีลส์มีสัญลักษณ์เป็นฉลามหรือนกอินทรีและสมมุติฐานที่ 4 นาคคือระบบรักษาความปลอดภัยทำไมใครที่คิดไม่ซื่อกับพระธาตุมักจะมีอันเป็นไปทำไมถึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูใหญ่ที่ออกมาไล่ล่าผู้บุกรุกถ้าพระธาตุพนมคือโรงเก็บแหล่งพลังงานนิวเคลียร์หรือควอนตัมแบตเตอรี่คุณต้องมีระบบกันขโมยพญานาคอาจจะเป็นระบบกับดักกลไกหรือหุ่นยนต์พิทักษ์แบบไบโอเมคานิคอลที่ถูกโปรแกรมให้ตื่นเมื่อมีการสั่นสะเทือนที่ผิดปกติหรือเมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาในโซนห่วงห้ามดวงไฟประหลาดที่ลอยขึ้นจากแม่น้ำโขงทุกปีบั้งไฟพญานาควิทยาศาสตร์พยายามอธิบายเป็นก๊าซมีเทนแต่ทำไมมันถึงขึ้นตรงเวลาเป๊ะๆในวันออกพรรษาถ้ามองในมุมสายไฟนี่คือการระบายพลังงานส่วนเกินของระบบเครื่องจักรใต้ดินหรือไม่หรือเป็นการส่งสัญญาณขึ้นสู่อวกาศเพื่อรายงานสถานะของดวงแก้วพระอุรังคธาตุไปยังผู้สร้างที่อยู่เบื้องบนสีชมพูอมม่วงของลูกไฟคือสีของพลาสมาที่เกิดจากการแตกตัวของก๊าซในสภาวะสนามแม่เหล็กเข้มข้นสนามแม่เหล็กนี้มาจากไหนมาจากเครื่องกำเนิดพลังงานที่ซ่อนอยู่ใต้แม่น้ำโขงหรือเปล่าไม่ว่าพญานาคจะคือท่อระบายน้ำรถแบ็คโฮชนเผ่าลึกลับหรือหุ่นยนต์เฝ้ายามสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือพวกเขามีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์ไม่ใช่ในฐานะสัตว์เดรัจฉานที่น่ากลัวแต่ในฐานะผู้สนับสนุนซัพพอร์เตอร์ที่ขาดไม่ได้ถ้าปราศจากเทคโนโลยีของนาคมนุษย์ธรรมดาไม่มีทางสร้างอุรังคธาตุเจดีย์ให้สำเร็จได้ความสัมพันธ์ระหว่างพระมนุษย์ผู้ตื่นรู้กับนาคผู้ครองเทคโนโลยีคือสัญลักษณ์ของการร่วมมือกันระหว่างจิตวิญญาณและวิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าให้พญานาคบวชไม่ได้เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเผ่าพันธุ์อื่นแต่ทรงอนุญาตให้พญานาคเฝ้าศาสนาได้นี่คือการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนจิตมีหน้าที่นำทางเทคโนโลยีมีหน้าที่รับใช้และปกป้องเมื่อใดที่เทคโนโลยีนำหน้าจิตใจโลกจะวุ่นวายแต่เมื่อใดที่จิตใจควบคุมเทคโนโลยีได้ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นพระธาตุพนมคืออนุสรณ์สถานแห่งความร่วมมือนี้แต่เทคโนโลยีของนาคทำงานร่วมกับพลังงานของโลกได้อย่างไรทำไมต้องสร้างตรงนี้ทำไมแม่น้ำโขงถึงไหลผ่านตรงนี้และทำไมภาคอีสานถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนาแน่นผิดปกติในตอนหน้าเราจะถอยออกมามองภาพกว้างระดับดาวเทียมเราจะมองเห็นเส้นสายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเส้นสายที่เชื่อมต่อพระธาตุพนมเข้ากับพีระมิด Stonehenge และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกเตรียมตัวรู้จักกับโครงข่ายพลังงานโลกหรือ Earth Energy Grid แล้วคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีเส้นเลือดที่กำลังเต้นตุบๆอยู่ใต้เท้าเราโลกใบนี้มีชีวิตคุณอาจจะมองเห็นโลกเป็นก้อนหินยักษ์ที่ลอยคว้างอยู่ในอวกาศมีดินมีน้ำมีต้นไม้แต่ในสายตาของนัก Geophysics โลกคือแบตเตอรี่ก้อนมหึมาที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาใต้ฝ่าเท้าของคุณยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงข่ายพลังงานโลกหรือ Earth Energy Grid ครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกพีระมิดแห่งกิซ่า Stonehenge นครวัดมาชูปิกชูและพระธาตุพนมถึงตั้งอยู่ในตำแหน่งที่พวกมันตั้งอยู่ทำไมไม่สร้างขยับไปอีกสัก5 กิโลเมตรที่ดินตรงนั้นก็ว่างนี่นะคำตอบคือพวกเขาไม่ได้เลือกที่ดินเพราะวิวสวยแต่พวกเขาเลือกเพราะพลังงานมีทฤษฎีหนึ่งที่ถูกค้นพบโดยอัลเฟรด วัตคินส์เมื่อ100 ปีก่อนเขาพบว่าถ้าเราลากเส้นเชื่อมต่อโบราณสถานสำคัญในอังกฤษมันจะเรียงตัวเป็นเส้นตรงอย่างน่าประหลาดเขาเรียกมันว่าเลย์ไลน์เส้นเลในจีนเขาเรียกเส้นทางพลังงานนี้ว่าเส้นทางมังกร Dragon Lines หรือชีพจรมังกรส่วนในวิชาแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าเส้นประธาน10ลองจินตนาการว่าโลกของเราเหมือนร่างกายมนุษย์ครับร่างกายเรามีเส้นเลือดมีเส้นประสาทโลกเราก็มีเส้นทางเดินของกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าที่มองไม่เห็นไหลเวียนอยู่ใต้เปลือกโลกเราเรียกกระแสไฟฟ้านี้ว่า Telluric Currents กระแสเทลูริก
กระแสไฟฟ้านี้เกิดจากการหมุนของโลกและปฏิกิริยาระหว่างลมสุริยะกับสนามแม่เหล็กโลกมันไหลไปตามชั้นหินตามแนวรอยเลื่อนและที่สำคัญที่สุดมันไหลได้ดีมากๆในน้ำกลับมาที่แม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงไม่ใช่แค่สายน้ำแต่มันคือตัวนำไฟฟ้าคอนดักเตอร์ขนาดมหึมาที่พาดผ่านภูมิภาคนี้และบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมหรือภูกำพร้าคือจุดที่กระแสพลังงานนี้พุ่งขึ้นมาใกล้ผิวโลกมากที่สุดทำไมต้องเป็นภูกำพร้าชื่อนี้มีความหมายนะครับกำพร้าแปลว่าโดดเดี่ยวในทางธรณีวิทยาเนินดินที่โผล่ขึ้นมาโดดเดี่ยวกลางที่ราบลุ่มแม่น้ำมักเกิดจากการดันตัวของหินอัคคนีหรือเกลือหินใต้ดินซึ่งมักจะมีคุณสมบัติทางแม่เหล็กที่เข้มข้น Magnetic Anomaly เมื่อกระแสเทลูริกที่ไหลมาตามแม่น้ำโขงมาเจอกับจุดต้านทานทางธรณีวิทยาตรงนี้มันจะเกิดการหมุนวน Vortex เหมือนน้ำวนในอ่างเกิดเป็นจุดรวมพลังงานสนามแม่เหล็ก Electromagnetic Node ที่ทรงพลังคนโบราณที่ฝึกสมาธิผู้มีฌานสามารถสัมผัสถึงกระแสไฟฟ้านี้ได้พวกเขาจะรู้สึกว่าตรงนี้แรงตรงนี้สมาธิดิ่งลึกเร็วตรงนี้ขนลุกชันพวกเขาจึงปักธงลงไปว่าต้องสร้างเจดีย์ตรงนี้แล้วเจดีย์ทำหน้าที่อะไรดูรูปทรงของพระธาตุพนมอีกครั้งครับฐานกว้างยอดแหลมเปียบและที่ยอดสุดหุ้มด้วยทองคำในทางไฟฟ้าทองคำคือตัวนำยิ่งยวดซูเปอร์คอนดักเตอร์ที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งรูปทรงเจดีย์แท้จริงแล้วคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า The Earth Acupuncture Needle หรือเข็มฝังเข็มโลกเหมือนกับที่หมอจีนปักเข็มลงไปบนจุดชีพจรเพื่อปรับสมดุลพลังงานในร่างกายพระธาตุพนมคือเข็มขนาดยักษ์ที่ปักลงไปบนจุดชีพจรของโลกเพื่อทำหน้าที่เป็นสะพาน Bridge เชื่อมต่อพลังงานดึงพลังงานฟ้า Cosmic Energy ลงสู่ดินยอดแหลมทองคำทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้า Lightning Rod แต่ไม่ใช่แค่ล่อสายฟ้ามันล่อประจุไฟฟ้าในอากาศ Atmospheric Electricity ให้ไหลลงมาสู่ฐานดึงพลังงานดิน Telluric Energy ขึ้นสู่ฟ้าฐานอิฐขนาดใหญ่ทำหน้าที่ดึงประจุลบจากพื้นดินส่งผ่านแกนกลางขึ้นไปปล่อยออกที่ยอดการไหลเวียนของพลังงานสวนทางกันแบบนี้ Vertical Flow ทำให้เกิดสนามพลังงานรูปโดนัท Torus Field ครอบคลุมพื้นที่รอบองค์พระธาตุนิโคลา เทสลานักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเคยพยายามสร้าง Wardenclyffe Tower เพื่อส่งกระแสไฟฟ้าแบบไร้สายโครงสร้างของหอคอยเทสลากับโครงสร้างของเจดีย์มีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าตกใจฐานอย่างลึกลงดิน Grounding แกนกลางเป็นขดลวดคอยและยอดเป็นตัวปล่อยประจุ Discharge Terminal พระธาตุพนมคือ Wardenclyffe Tower แห่งยุคโบราณหรือเปล่าแต่มันไม่ได้ส่งกระแสไฟฟ้าเพื่อเปิดหลอดไฟมันส่งคลื่นธรรมะคลื่นแห่งความเมตตาคลื่นแห่งความสงบกระจายบรอดแคสต์ออกไปผ่านสนามแม่เหล็กโลกเพื่อให้ใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีหรือแม้แต่คนที่อยู่ไกลออกไปแต่มีเครื่องรับจิตที่ตรงกันสามารถจูนติดได้นี่คือเหตุผลที่ศาสนาพุทธยั่งยืนอยู่ในดินแดนนี้ได้นานนับพันปีเพราะมันมีเสาส่งสัญญาณที่ทำงานอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงโดยใช้พลังงานฟรีจากแกนโลกและยิ่งไปกว่านั้นจุดตัดของเลไลส์เหล่านี้มักจะถูกเรียกว่าประตูมิติ Stargate เพราะสนามแม่เหล็กที่เข้มข้นสามารถบิดเบือนการอวกาศ Space Time ได้ในระดับไมโครมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่เห็นภาพซ้อนเห็นเมืองลับแลหรือเห็นอดีตชาติณสถานที่แห่งนี้นั่นอาจไม่ใช่ภาพหลอนแต่เป็นเออร์เรอร์ของมิติเวลาที่เกิดจากความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กเรากำลังยืนอยู่บนโรงไฟฟ้าทางจิตวิญญาณที่วิศวกรยุคโบราณออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบแต่ครับไม่มีเครื่องจักรใดที่ทำงานได้ตลอดกาลโดยไม่ต้องการการซ่อมบำรุงเมื่อพลังงานไหลเวียนมหาศาลขนาดนี้ความเครียดที่สะสมย่อมมีมหาศาลและเมื่อถึงจุดวิกฤตเมื่อเข็มเล่มนี้เริ่มรับพลังงานเกินขีดจำกัด Overload หรือเมื่อโครงสร้างทางกายภาพเริ่มเสื่อมสภาพตามกาลเวลาหายนะก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้11 สิงหาคม 2518 วันที่ท้องฟ้าวิปริตวันที่สายฝนเทลงมาเหมือนฟ้ารั่ว
นั่นอาจไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางธรรมชาติ แต่มันคือ System Failure ของโรงไฟฟ้าพลังงานจิตแห่งนี้ ในตอนหน้าเราจะไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น วินาทีที่แกนพลังงานหักสะบั้นลง สิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากซากปรักหักพังไม่ได้มีแค่ฝุ่นผง แต่มีความลับที่ถูกซ่อนไว้ในแกนกลางเจดีย์ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เตรียมใจให้ดีครับ เพราะภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ จะสั่นสะเทือนความเชื่อของคุณ เหมือนที่แผ่นดินนครพนมสั่นสะเทือนในวันนั้น 11 สิงหาคม 2518 ถ้าปี 2500 คือจุดเริ่มต้นของกึ่งพุทธกาล ปี 2518 ก็คือจุดหักเหที่รุนแรงที่สุดของจิตวิญญาณแห่งลุ่มน้ำโขง ในคืนนั้น ธรรมชาติกรีดร้อง พายุ Depression ที่ชื่อฟิลลิสไม่ได้พัดมาแค่ลมและฝน แต่มันพัดเอาความหวาดกลัวเข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดนครพนม ท้องฟ้ามืดมิดราวกับถูกปิดตา เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนท้องฟ้ากำลังพิโรธหรือกำลังร้องไห้ ชาวบ้านเล่าว่า ฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันหลายคืน ตกหนักจนมองไม่เห็นทาง และเสียงลมที่พัดผ่านยอดพระธาตุมันไม่ได้ดังหวีดหวิวเหมือนปกติ แต่มันดังอู้เหมือนเสียงคนครางด้วยความเจ็บปวด สัญญาณเตือนมาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว รอยร้าวที่ฐาน อิฐที่เริ่มร่วงหล่นลงมาทีละก้อนสองก้อน เหมือนคนแก่ที่ผิวหนังเริ่มหลุดลอก เจ้าหน้าที่พยายามเอาไม้ไปค้ำยันไว้ เอาเชือกไปมัดไว้ แต่ใครจะไปต้านทานกฎแห่งกรรมได้ เวลา 19:38 นาที วินาทีนั้น เวลาเหมือนจะหยุดเดิน ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำ องค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงเสียดฟ้า ที่ชาวบ้านกราบไหว้มาตั้งแต่เกิด ไม่ได้พังคลืนลงมาแบบตึงถล่ม แต่ภาพที่หลายคนเห็น คือการค่อยๆเอนลงมา มันเอนลงมาทางทิศตะวันออก ทิศที่ตั้งของพระวิหาร ทิศที่เป็นทางขึ้นของดวงอาทิตย์ การล้มลงครั้งนั้น ดูนุ่มนวล เชื่องช้า และน่าเกรงขาม ราวกับช้างสารขนาดมหึมาที่กำลังล้มตัวลงนอน หรือราวกับมหาบุรุษที่กำลังก้มกราบแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้าย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปไกลหลายกิโลเมตร แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ฝุ่นคลุ้งกระจายผสมกับเม็ดฝนจนกลายเป็นโคลน แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัด ความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงพายุ ความเงียบของการสูญเสีย พระพุทธรูปเงิน แก้วแหวนเงินทอง อัญมณีล้ำค่านับหมื่นชิ้น สมบัติมหาศาลที่กษัตริย์และชาวบ้านในอดีตนำมาถวาย ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ไม่เคยมีใครขโมยไปได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทองคำแต่คือกล่องใบหนึ่งผะอบสำริดจารึกอักษรโบราณ หรือที่ชาวด้านเรียกว่า อบทอง มันนอนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ราวกับรอคอยเวลานี้มานานแสนนาน วินาทีที่เปิดผะอบใบนั้นออก ข้างในซ้อนด้วยผะอบเงินและผะอบทองคำชั้นแล้วชั้นเล่าเหมือนตุ๊กตารัสเซีย และที่ชั้นในสุดคือขวดแก้วเจียรไนยที่บรรจุวัตถุสีขาวขุ่นและวัตถุใสประกาย พระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้ายังอยู่ครบสมบูรณ์ แม้เจดีย์สูง50 เมตรจะถล่มลงมาทับ แม้อิฐนับแสนก้อนจะกระแทกลงมา แต่ผะอบใบนี้กลับไม่มีรอยขีดข่วน แก้วเจียรไนยไม่แตก พระอุรังคธาตุปลอดภัย นี่คือปาฏิหาริย์หรือเทคโนโลยี การออกแบบโครงสร้างภายในมีการทำแชมเบอร์หรือห้องนิรภัยที่แข็งแกร่งขนาดไหน ถึงสามารถปกป้องไขแดงที่เปราะบางที่สุดท่ามกลางการบดขยี้ของเปลือกโลกได้ หรือว่าพญานาคที่เราพูดถึงได้ทำหน้าที่ของเขาจนวินาทีสุดท้ายปกป้องหัวใจของเจดีย์ไว้แม้ร่างกายจะต้องแหลกสลายไปก็ตามการค้นพบครั้งนั้นเปลี่ยนน้ำตาให้กลายเป็นความปีติจากความสิ้นหวังกลายเป็นความศรัทธาที่แรงกล้ายิ่งกว่าเดิมคนไทยทั้งประเทศรวมใจกันบริจาคเงินทองเพื่อสร้างพระธาตุองค์ใหม่มันคือการเกิดใหม่ที่งดงามแต่เดี๋ยวก่อนครับท่ามกลางสมบัติล้ำค่านักโบราณคดียังพบของแปลกๆปะปนอยู่ด้วยแผ่นยันอักขระที่ไม่คุ้นตาเครื่องรางรูปร่างประหลาดและจารึกคำสาปแช่ง
การล่มสลายครั้งนี้ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วินาทีนั้น หัวใจของคนอีสานแตกสลาย เสียงร้องไห้ระงมไปทั่วลานวัด บางคนเป็นลมล้มพับ บางคนวิ่งฝ่าสายฝนเข้าไปกอดเศษอิฐ ตะโกนถามฟ้าว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ในเชิงวิศวกรรม เราอาจบอกว่าเพราะอิฐอมน้ำมากเกินไป เพราะฐานรากสุดตัว เพราะกาวดินกี่หมดอายุ แต่ในเชิงจิตวิญญาณ การล่มสลายครั้งนี้คือ The Great Omen หรือลางบอกเหตุที่สั่นสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจของประเทศ ปี 2518 เป็นปีที่แหลมอินโดจีนกำลังลุกเป็นไฟ สงครามเย็นกำลังถึงจุดแตกหัก เพื่อนบ้านกำลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ความขัดแย้งทางอุดมการณ์กำลังกัดกินผู้คน เลือดและน้ำตาไหลนองแผ่นดิน นักปราชญ์บางท่านวิเคราะห์ว่า พระธาตุพนมซึ่งทำหน้าที่เป็นเสาหลักเมืองทางจิตวิญญาณ ได้ทำหน้าที่รับแรงกระแทก Shock Absorber ของกรรมหนักเหล่านั้นไว้ ท่านยอมสละร่างเพื่อเตือนสติมนุษย์ เตือนว่าไม่มีอะไรยั่งยืน แม้แต่สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แข็งแกร่งที่สุดก็ยังต้องแตกดับ เตือนให้คนไทยหยุดทะเลาะกัน หันมาสามัคคีกัน ก่อนที่ประเทศจะพังทลายเหมือนเจดีย์องค์นี้ แต่ในความมืดมิดที่สุด แสงสว่างมักจะชัดเจนที่สุดเสมอ เมื่อฝุ่นจางลงและความเศร้าเริ่มเปลี่ยนเป็นการตั้งสติ การเคลียร์พื้นที่ซากปรักหักพังก็นำมาสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โบราณคดี คุณจำเรื่องไทม์แคปซูลได้ไหมครับ ตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครเคยเห็นว่าข้างในพระธาตุพนมมีอะไร เราได้แต่เดาได้แต่ฟังตำนาน แต่ในเช้าวันนั้นความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาท่ามกลางกองอิฐที่พังทลาย เจ้าหน้าที่พบห้องลับที่ซ่อนอยู่ภายใน และสิ่งที่อยู่ในนั้นทำให้ทุกคนต้องขนลุก พระพุทธรูปทองคำอาจไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่อาจเป็นการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่ถูกขังเอาไว้ หรือเป็นการรีเซ็ตระบบพลังงานใหม่ เพราะระบบเก่าติดไวรัสหรือเสื่อมสภาพเกินเยียวยา มีเรื่องเล่าลึกลับจากช่างที่เข้าไปบูรณะ หลายคนฝันเห็นชายร่างใหญ่ผิวดำยืนร้องไห้อยู่บนกองอิฐ บางคนได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมาจากใต้ดินในเวลากลางคืน และบางคนเจอวัตถุอาถรรพ์ที่ต้องรีบนำมาคืนวัดแทบไม่ทัน ในตอนหน้าเราจะไปสำรวจด้านมืดของการบูรณะ เรื่องราวของคำสาปและอาถรรพ์ที่เล่นงานคนที่คิดไม่ซื่อ และปริศนาของอิฐก้อนแรกขององค์ใหม่ที่ต้องรอคนที่มีบุญบารมีมาวาง การล่มสลายไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปิดประตูสู่ความลึกลับบทใหม่ ประตูที่เขียนป้ายแขวนไว้ว่า เขตห่วงห้ามสำหรับคนจิตอ่อนท่ามกลางกองอิฐมหึมาที่พังทลายลงในค่ำคืนนั้น นอกจากความโศกเศร้าและความศรัทธาแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงตัวเข้ามาอย่างเงียบเชียบ นั่นคือความโลภ คุณลองจินตนาการดูนะครับ ทองคำแท้ๆ อัญมณีวาวับ พระเครื่องรุ่นแรกที่ประเมินค่าไม่ได้ กระจัดกระจายเกลื่อนกราดอยู่บนพื้นดิน ไม่มีตู้กระจกนิรภัยกั้น ไม่มีกล้องวงจรปิด มีเพียงเชือกฟางกั้นเขตบางๆ และความมืดมิด สำหรับคนบางกลุ่ม นี่ไม่ใช่โศกนาฏกรรม แต่มันคือขุมทรัพย์ที่พระเจ้าประทานมาให้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ สมบัติเหล่านี้ไม่ได้ถูกวางทิ้งไว้เฉยๆ แต่มันมีเจ้าของเฝ้าดูอยู่ และเจ้าของที่ว่านี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากร และไม่ใช่ตำรวจ ยินดีต้อนรับสู่แดนสนธยาของคำสาปผู้พิทักษ์ The Guardian's Curse ครับ เรามักได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับคำสาปฟาโรห์ของอียิปต์ที่ใครเข้าไปรบกวนสุสานกษัตริย์จะต้องมีอันเป็นไป ที่พระธาตุพนมก็เช่นกัน แต่ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยดูจะดุดันและรวดเร็วกว่านั้นมาก ในช่วงแรกของการเคลียร์พื้นที่มีเรื่องเล่าขนหัวลุกที่ชาวนครพนมรู้กันดี มีชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคจำนวนหนึ่งแอบเข้ามาหยิบฉวยเศษอิฐเศษปูนหรือแม้กระทั่งพยายามจะขโมยวัตถุมงคลที่กระเด็นออกมา พวกเขาคิดว่าแค่เศษอิฐก้อนเดียวคงไม่เป็นไรหรอกหรือท่านคงเมตตาแบ่งปันให้ลูกหลานแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันอิฐก้อนนั้นก็ต้องถูกนำกลับมาคืน
บางคนเล่าว่าพอกลับไปถึงบ้านก็เริ่มล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุไข้ขึ้นสูงเพ้อคลั่งหมอหลวงก็รักษาไม่ได้หมอธรรมก็สายหัวบางคนฝันเห็นชายร่างยักษ์ผิวดำทะมึนนุ่งผ้าแดงมายืนชี้หน้าด่ากราดที่ปลายเตียงสั่งให้เอาของไปคืนเดี๋ยวนี้และที่น่ากลัวที่สุดบางคนฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้ามาพันรอบตัว รัดแน่นจนหายใจไม่ออก สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยช้ำตามร่างกาย นี่คืออุปทานหมู่หรือคือกลไกป้องกันตัว defense mechanism ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรามองในมุมของพลังงาน energy วัตถุทุกชิ้นในพระธาตุพนมไม่ใช่วัตถุธรรมดา แต่มันคือวัตถุที่ผ่านการชาร์จด้วยกระแสจิตของมหาชนนับล้านคนมาตลอด 2,000 ปี มันเหมือนก้อนยูเรเนียมที่แผ่รังสีออกมาตลอดเวลา คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เข้าไปกราบไหว้จะได้รับพลังงานด้านบวก รู้สึกเย็นสงบ แต่คนที่มีจิตอกุศลมีความโลภคลื่นความถี่ของจิตจะไม่เข้ากัน incompatible กับพลังงานของวัตถุ เหมือนคุณเอาน้ำมันเทลงไปในกองไฟมันเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน rejection อย่างรุนแรง อาการเจ็บป่วย ฝันร้าย หรือความซวยที่ถาโถมเข้ามา แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่การลงโทษจากผีสาง แต่มันคือสภาวะเป็นพิษทางพลังงาน energy toxicity ที่ร่างกายรับไม่ไหว และสำหรับโจรที่หวังการใหญ่กว่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้ยิ่งน่าสยดสยอง มีบันทึกลับๆเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรือคนงานบางคนที่พยายามยักยอกทองคำหรือของมีค่าออกไปขาย จุดจบของพวกเขามักจะไม่สวยงาม บางก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทันที บางก็เสียสติกลายเป็นคนบ้า เดินพึมพำขอขมาอยู่ริมโขง บางก็บ้านแตกสาแหรกขาด ธุรกิจล้มละลายภายในชั่วข้ามคืน มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับพระออบทองคำว่ากันว่ามีคนพยายามจะซ่อนพระออบใบเล็กๆไว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีไฟลุกไหม้อยู่ที่หน้าอก ร้อนจนทนไม่ไหวต้องควักออกมาโยนทิ้งพอเปิดดูหน้าอกตัวเองกลับพบรอยไหม้แดงเถือกเป็นรูปพระออบชัดเจนนี่คือระบบการขโมยแบบไบโอเมตริกยุคโบราณหรือเปล่าระบบที่ตรวจจับเจตนาของผู้ถือครองถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์ระบบจะปล่อยพลังงานความร้อนหรือพลังงานลบออกมาจัดการทันทีและผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของระบบนี้คือใครในทางจิตวิญญาณเราเชื่อว่ามีเทพารักษ์หรือโอปาติกะสถิตอยู่พวกเขาคือดวงจิตของผู้สร้างดวงจิตของกษัตริย์ในอดีตหรือบริวารของพญานาคที่ได้ให้สัจจะวาจาเอาไว้จะดูแลรักษาพระธาตุองค์นี้ไปตลอดกาลคำสาปจึงไม่ใช่เรื่องของความอาฆาตมาตร้ายแต่มันคือกฎเหล็กที่ถูกตั้งค่าไว้ผู้ใดล่วงล้ำผู้นั้นต้องชดใช้บรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคนเคารพชาวบ้านเริ่มนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาที่ซากปลักหักพังจากที่เคยคิดจะหยิบฉวยกลายเป็นช่วยกันสอดส่องดูแลใครเห็นใครทำไม่ดีก็จะรีบตักเตือนเพราะกลัวว่าอาถรรพ์จะลามมาถึงตัวเองแม้แต่ช่างจากกลุ่มศิลปากรเองก่อนจะเริ่มงานบูรณะก็ต้องมีการทำพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่ต้องมีการอ่านองค์การขอขมาขออนุญาตเคลื่อนย้ายอิฐทุกก้อนเพราะพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้กำลังทำงานกับโบราณสถานที่ตายแล้วแต่พวกเขากำลังผ่าตัดสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจและมีฤทธิ์เดชเรื่องราวของคำสาปนี้สอนบทเรียนสำคัญกับมนุษย์ยุคปัจจุบันเรามักคิดว่าเราเป็นเจ้าของโลกเราจะขุดเจาะจะทำลายหรือจะครอบครองอะไรก็ได้แต่พระธาตุพนมสอนเราว่าบางสิ่งบนโลกนี้ไม่ได้มีไว้ให้ครอบครองแต่มีไว้ให้เคารพถ้าคุณเดินเข้าไปด้วยความเคารพท่านคือผู้พิทักษ์ที่ใจดีที่สุดแต่ถ้าคุณเดินเข้าไปด้วยความลบหลู่ท่านคือเพชฌฆาตที่เลือดเย็นที่สุดเช่นกันแล้วอิฐล่ะทำไมเศษอิฐแตกก้อนเดียวถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตคนได้ขนาดนั้นมันเป็นแค่ดินเผาไม่ใช่หรือว่าข้างในเนื้ออิฐนั้นมีความทรงจำบางอย่างฝังอยู่ในตอนต่อไปเราจะใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเนื้อในของก้อนอิฐเราจะพูดถึงทฤษฎี Stone Tape Theory หรือทฤษฎีเทปบันทึกเสียงในก้อนหินว่าทำไมสถานที่เก่าแก่ถึงสามารถบันทึกเสียงและภาพเหตุการณ์ในอดีตเอาไว้ได้และทำไมอิฐพระธาตุพนมถึงเหมือนมีชีวิตและวิญญาณสิงสู่อยู่ในทุกอนูระวังความคิดของคุณให้ดีนะครับเพราะบางทีอิฐก้อนนั้น
อาจจะกำลังอ่านใจคุณอยู่ก็ได้ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ไหมครับ แต่สำหรับคนโบราณที่สร้างพระธาตุพนม พวกเขาเถียงขาดใจ เพราะพวกเขามีวิธีที่จะเอาไปได้ แถมยังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ เมื่อเราเปิดกรุพระธาตุพนมออกมา สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีตาค้าง ไม่ใช่แค่จำนวนมหาศาลของทองคำแต่คือตำแหน่งการวางของมัน ลองนึกภาพตามนะครับ พระพุทธรูปทองคำแผ่นเงินจารึกอักขระ แหวนเพชรกำไลนาค แก้วแหวนเงินทองนับหมื่นชิ้น ไม่ได้ถูกเทกองรวมกันมั่วๆเหมือนห้องเก็บสมบัติโจรสลัดแต่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ แยกหมวดหมู่ แยกทิศทาง ราวกับกำลังวางตำแหน่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บนแผงวงจร ถ้าเรามองด้วยสายตาวิศวกรไฟฟ้า นี่ไม่ใช่การบูชาธรรมดา แต่นี่คือการสร้างวงจรพลังงานที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ทำไมต้องเป็นทองคำ เงิน และนาค ในทางวิทยาศาสตร์ โลหะทั้ง 3 ชนิดนี้คือตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลก ทองคำนำไฟฟ้าได้เสถียรที่สุด ไม่เป็นสนิม เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ เงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ไวต่อปฏิกิริยา เป็นตัวแทนของการรับส่งพลังงาน ทองแดงเป็นตัวประสาน เมื่อคนโบราณนำโลหะเหล่านี้มาฝังไว้ที่ฐานของเจดีย์พวกเขากำลังสร้างรากแก้วทางพลังงาน โลหะเหล่านี้ทำหน้าที่ดึงดูดประจุไฟฟ้าจากพื้นดิน และประจุไฟฟ้าจากอากาศให้มาหมุนวนและสะสมอยู่ที่แกนกลาง แล้วอัญมณีล่ะ เพชร พลอย แก้วป่งคา ในทางฟิสิกส์ อัญมณีคือผลึกที่มีคุณสมบัติในการขยายสัญญาณ และแปลงสัญญาณคลื่นความถี่ เหมือนกับเราใช้ผลึกควอร์ตซ์ในวิทยุเพื่อจูนหาคลื่นเสียง แก้วแหวนเงินทองเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นแค่ของมีค่า แต่มันคือคาปาซิเตอร์หรือตัวเก็บประจุ และทรานซิสเตอร์หรือตัวขยายสัญญาณที่ช่วยบูสต์พลังงานของพระอุรังคธาตุให้แรงขึ้น ส่งสัญญาณไปได้ไกลขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ องค์ประกอบทางกายภาพเป็นแค่ครึ่งเดียวของสมการ อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าคือซอฟต์แวร์ที่รันอยู่ในวงจรนี้ นั่นคือเจตจำนงของเจ้าของสมบัติ ทฤษฎี Stone Tape Theory หรือเทปบันทึกเสียงในก้อนหิน อธิบายว่าวัตถุทุกชิ้นสามารถบันทึกอารมณ์และความรู้สึกอันแรงกล้าของมนุษย์เอาไว้ได้ ในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ฝังอยู่ในโครงสร้างโมเลกุล ลองจินตนาการถึงยายเฒ่าคนหนึ่งเมื่อ 2,000 ปีก่อน แกถอดสร้อยทองคำเส้นสุดท้ายที่มีติดตัว สร้อยที่เป็นมรดกตกทอดเป็นหลักประกันชีวิตของแกวางมันลงในหลุมด้วยมือที่สันเทาไม่ใช่ด้วยความเสียดายแต่ด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้นด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์จิตของแกในวินาทีนั้นสว่างวาบทรงพลังมหาศาลพลังงานแห่งการสละหรือเนคขัมมะคือพลังงานที่มีความถี่สูงที่สุดชนิดหนึ่งในจักรวาลมันคือการชนะสัญชาตญาณความโลภชนะความกลัวตายเมื่อสร้อยเส้นนั้นถูกฝังลงไปมันไม่ได้เป็นแค่ทองคำอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นหน่วยความจำที่บันทึกคลื่นจิตด้านบวกของยายเฒ่าเอาไว้แล้วลองคิดดูสิครับมีคนเป็นแสนคนกษัตริย์ขุนนางชาวนาทาสทุกคนถอดของรักที่สุดของตัวเองออกมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาวัตถุนับหมื่นชิ้นที่อัดแน่นไปด้วยคลื่นความถี่แห่งการเสียสละมารวมตัวกันที่ฐานเจดีย์นี่คือโรงไฟฟ้าพลังงานจิตที่ไม่มีวันหมดอายุเมื่อคุณไปกราบพระธาตุพนมคุณไม่ได้กราบแค่อิฐปูนแต่คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสนามพลังงานความรักและความศรัทธาของบรรพชนนับล้านดวงคลื่นเหล่านั้นจะสั่นพ้องกับจิตของคุณถ้าคุณเปิดใจคุณจะรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาไหลรู้สึกเบาเหมือนตัวลอยนั่นคืออาการที่จิตของคุณกำลังได้รับการชาร์จจากแบตเตอรี่ก้อนมหึมานี้นี่คือการแปรธาตุที่แท้จริงไม่ใช่การเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำแต่เป็นการเปลี่ยนวัตถุให้เป็นจิตเปลี่ยนสมบัติทางโลกให้เป็นอริยทรัพย์คนโบราณฉลาดกว่าที่เราคิดมากครับพวกเขารู้ว่าทองคำเก็บไว้ที่บ้านเดี๋ยวลูกหลานก็แย่งกันเดี๋ยวโจรก็มาปล้นสุดท้ายก็สูญหายแต่ถ้านำมาฝังไว้ที่นี่เพื่อสร้างวงจรแห่งธรรม
พลังงานกุศลนี้จะหมุนวนและส่งผลกลับมาหาพวกเขาทุกภพทุกชาติ พระธาตุพนมจึงเป็นเหมือนธนาคารบุญที่มีความมั่นคงสูงสุด ฝากไว้ที่นี่ดอกเบี้ยคือนิพพาน และเมื่อวงจรนี้ทำงานสมบูรณ์แบบ เมื่อฮาร์ดแวร์โครงสร้างเจดีย์บวกส่วนประกอบแก้วแหวนเงินทองบวกซอฟต์แวร์จิตศรัทธาและแหล่งพลังงานพระอุรังคธาตุมารวมตัวกันมันจะเปิดประตูบานหนึ่งออกประตูที่ไม่ใช่ประตูไม้และไม่ได้เปิดออกไปยังสถานที่ใดบนโลกแต่เป็นประตูที่เชื่อมต่อมิติตำนานภูเพกตำนานเมืองลับแลและเรื่องเล่าของคนหายกำลังจะพาเราก้าวข้ามขอบเขตของฟิสิกส์กายภาพเข้าสู่โลกของเมตาฟิสิกส์หรืออภิปรัชญาในตอนหน้าเราจะไปสำรวจรอยต่อของมิติกันครับเราจะไปดูว่าพระธาตุพนมอาจจะเป็นสตาร์เกตหรือจุดข้ามมิติที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์เข้ากับสวรรค์ชั้นดุสิตหรือแดนพญานาคได้จริงหรือไม่เตรียมจิตของคุณให้พร้อมเพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปวิทยาศาสตร์อาจจะยังตามไปไม่ถึงแต่จิตของผู้รู้ไปถึงมานานแล้วคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าโลกที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านี้มันแคบเกินไปเราตื่นนอนกินข้าวทำงานแล้วก็นอนวนเวียนอยู่กับวัตถุ3มิติกว้างยาวสูงและถูกขังอยู่ในกรงขังที่เรียกว่าเวลาแต่ลึกลงไปในสัญชาตญาณมนุษย์ทุกคนรู้สึกเสมอว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้เรามาจากที่อื่นและเรากำลังจะไปที่อื่นยินดีต้อนรับสู่ทฤษฎีที่ท้าทายจินตนาการที่สุดในซีรีส์นี้ครับประตูมิติ Dimension Gate ถ้าผมบอกคุณว่าพระธาตุพนมไม่ใช่แค่เจดีย์แต่มันคือลิฟต์ที่ไม่ได้พาคุณขึ้นไปชั้น2หรือชั้น3แต่พาคุณข้ามไปสู่ระนาบความจริง Plane of Reality อื่นคุณจะเชื่อไหมครับลองมองไปที่เทือกเขาภูพานสิครับที่นั่นมีปราสาทหินลึกลับแห่งหนึ่งชื่อปราสาทภูเพกมันตั้งอยู่บนยอดเขาสูงสร้างไม่เสร็จแต่สิ่งที่เสร็จสมบูรณ์คือปฏิทินสุริยะและแท่งหินเล็งดาวนักดาราศาสตร์พบว่าถ้าคุณยืนอยู่ที่จุดกึ่งกลางของภูเพกแล้วมองผ่านช่องหน้าต่างหินในมุมที่กำหนดสายตาของคุณจะพุ่งตรงไปยังยอดพระธาตุพนมที่อยู่ห่างออกไปหลาย10 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำทำไมคนโบราณต้องสร้างศูนย์เล็งเป้า Targeting System ขนาดใหญ่บนยอดเขาเพื่อดูดาวหรือเพื่อ Calibrate ปรับจูนพิกัดระหว่างโลกกับฟ้าในทางฟิสิกส์ทฤษฎีเราพูดถึงรูหนอนหรือสะพานไอน์สไตน์โรเซนทางลัดที่เชื่อมต่อจุด2จุดในจักรวาลเข้าด้วยกันโดยการบิดเบือนการอวกาศการจะเปิดรูหนอนได้ต้องใช้พลังงานมหาศาลและต้องมีจุดยึด Anchor Point ที่เสถียรมากพระธาตุพนมด้วยรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ด้วยโครงข่ายพลังงานแม่เหล็กโลกและด้วยพลังจิตของมวลมนุษย์ที่อัดแน่นอยู่ที่ฐานมันมีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างความแปรปรวนของสนามโน้มถ่วง gravitational anomaly ในระดับควอนตัมแต่นี่ไม่ใช่ประตูมิติแบบในหนังไซไฟที่คุณเดินทะลุกระจกแล้วไปโผล่ที่ดาวอังคารนะครับแต่มันคือ Stargate ทางจิต Consciousness Portal ในพุทธศาสนาเราพูดถึงภพภูมิที่ซ้อนทับกันอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตแดนพรหมเมืองลับแลหรือเมืองบาดาลของพญานาคโลกเหล่านี้ไม่ได้อยู่ไกลออกไปคนละกาแล็กซีแต่มันอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ซ้อนทับอยู่กับเรา Superimposed เหมือนคลื่นวิทยุ FM และ AM ที่อยู่ในอากาศเดียวกันแต่คนละความถี่เรามองไม่เห็นพวกเขาเพราะตาเราจูนความถี่ไม่ตรงเราเดินทะลุพวกเขาเพราะกายหยาบของเรามีความหนาแน่นต่างกันแต่ณจุดที่ตั้งของพระธาตุพนมสนามพลังงานที่หมุนวนอย่างรุนแรงทำหน้าที่เหมือนเครื่องผสมสัญญาณมิกเซอร์ทำให้กำแพงกั้นระหว่างมิติบางลงนี่คือคำอธิบายของปรากฏการณ์เมืองลับแลหรือบังบดที่ชาวบ้านแถบนี้เจอกันบ่อยๆคนหายเข้าไปในป่าแค่1 วันแต่ออกมาบอกว่าไปอยู่มา1 เดือนหรือหายไป30 ปีกลับมาหน้าตายังหนุ่มเหมือนเดิมนี่คือปรากฏการณ์ Time Dilation การยืดหดของเวลาที่เกิดจากความผิดเบี้ยวของมิติชัด
และสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงพระธาตุพนมคือจุดเช็คอินหรือท่าอากาศยานเมื่อพวกเขานั่งสมาธิที่นี่จิตของเขาจะสามารถถอดออกจากกายหยาบและใช้พลังงานของเจดีย์เป็นแรงส่งเพื่อพุ่งทะยานข้ามมิติไปสู่ภพภูมิที่สูงกว่าไปเรียนรู้ธรรมะจากครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์หรือไปสนทนากับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่เราเรียกว่าเทพเทวดาตำนานบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้วที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อาจไม่ได้หมายถึงบันไดจริงๆที่พาดลงมาจากเมฆแต่มันคือเมตาฟอร์ของท่อลำเลียงแสง Tube of Light หรือลำแสงวาร์ป Teleportation Beam ที่เชื่อมต่อระหว่างมิติและพระอุรังคธาตุที่ส่องแสงสว่างจ้าในบางคืนแสงนั้นอาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นลอยๆแต่มันคือสัญญาณว่าประตูถูกเปิดแล้ว Portal Active มีการรับส่งพลังงานหรือมีการเดินทางของดวงจิตเกิดขึ้นณวินาทีนั้นมีเรื่องเล่าขนลุกจากพระสงฆ์หลายรูปที่มาปฏิบัติธรรมรอบองค์พระธาตุท่านเล่าตรงกันว่าในสมาธิท่านเห็นองค์พระธาตุไม่ได้เป็นอิฐปูนแต่เป็นลำแสงสีขาวพุ่งตรงขึ้นไปบนฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดและเห็นกายทิพย์จำนวนมากมายลอยขึ้นลอยลงตามลำแสงนั้นเหมือนการจราจรที่ขับคั่งนี่คือทางด่วนสายจักรวาล Cosmic Highway หรือเปล่าครับถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริงเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลเรามีเพื่อนบ้านที่คอยเฝ้าดูเราอยู่ผ่านช่องหน้าต่างมิติที่ชื่อว่าพระธาตุพนมพวกเขาอาจจะกำลังรอให้มนุษย์เรายกระดับจิตใจให้สูงพอมีความรักและความเมตตามากพอจนมีความถี่ที่เข้ากันได้ compatible กับพวกเขาเมื่อนั้นเราอาจจะไม่ต้องรอกลายเป็นวิญญาณเพื่อจะข้ามประตูไปแต่เราอาจจะสามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนภูมิปัญญากับพวกเขาได้ในขณะที่เรายังมีลมหายใจแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของจิตเสียก่อนทำไมการเวียนเทียนการสวดมนต์ถึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขประตูบานนี้ในตอนหน้าเราจะมาถอดรหัสพิธีกรรมที่คุณทำกันอยู่ทุกปีการเวียนเทียนแท้จริงแล้วคือเครื่องปั่นเหวี่ยงทางจิต spiritual centrifuge และเสียงสวดมนต์คือรหัสผ่านที่ใช้ปลดล็อกมิติเตรียมตัวเข้าสู่บทเรียนฟิสิกส์ของการสั่นผอง Resonance Physics แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องเดินวนขวา3 รอบและทำไมต้องสวดอิติปิโสคุณเคยถามตัวเองไหมครับในขณะที่คุณกำลังถือดอกบัวธูปและเทียนเดินวนรอบองค์พระธาตุพนมในวันวิสาขบูชาเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเดินวนขวา3 รอบสวดมนต์พึมพำร้อนก็ร้อนเบียดก็เบียดในสายตาของคนนอกศาสนานี้อาจดูเหมือนพิธีกรรมที่ไร้สาระเป็นแค่กุศโลบายให้คนออกกำลังกายหรือเปล่าแต่ในสายตาของนักฟิสิกส์และนักเล่นแร่แปรธาตุ Alchemist สิ่งที่คุณกำลังทำคือการเดินเครื่องปฏิกรณ์พลังงานจิต Spiritual Reactor ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบมายินดีต้อนรับสู่บทเรียนวิชาฟิสิกส์แห่งศรัทธาครับเรามาเริ่มกันที่กฎฟิสิกส์พื้นฐานกฎของแม่เหล็กไฟฟ้าคุณจำกฎมือขวา right hand rule ที่เรียนตอนมัธยมได้ไหมครับถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลวนเป็นวงกลมเหมือนขดลวดโซลินอยด์มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กพุ่งตรงขึ้นไปในทิศทางตั้งฉากกับวงกลมนั้นลองมองภาพมุมสูงของลานวัดสิครับมนุษย์แต่ละคนเปรียบเสมือนประจุไฟฟ้า electric charge ที่มีชีวิตร่างกายเรามีประแสประสาทหัวใจเรามีคลื่นไฟฟ้าเมื่อมนุษย์นับหมื่นคนมารวมตัวกันและเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันเป็นวงกลมรอบแกนกลางเดียวกันองค์พระธาตุเรากำลังทำตัวเป็นขดลวดมนุษย์ Human Coil ขนาดมหึมาทำไมต้องวนขวาทักษิณาวัตรเพราะการวนขวา clockwise ตามกฎมือขวาคือการส่งพลังงานลงสู่ดินหรือดึงพลังงานขึ้นสู่ฟ้าในทางพิธีกรรมโบราณการวนขวาคือการสร้าง generate และขยาย expand พลังงานด้านบวกเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาตามทิศทางการโคจรของดวงดาวเป็นการจูนตัวเองให้เข้ากับจังหวะของจักรวาลยิ่งคนเดินเร็วขึ้นยิ่งจำนวนคนมากขึ้นยิ่งวงรอบกระชับขึ้นความเข้มข้นของสนามพลังงานที่เกิดขึ้นตรงแกนกลางองค์พระธาตุก็จะยิ่งทวีคูณ
นี่คือหลักการเดียวกับเครื่องเร่งอนุภาค Particle Accelerator หรือเครื่องไซโครตรอนที่เร่งให้อนุภาควิ่งวนเป็นวงกลมด้วยความเร็วสูงจนเกิดพลังงานมหาศาลที่สามารถทะลวงความลับของสสารได้ แต่เครื่องจักรของพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้ใช้อนุภาคโปรตอนแต่ใช้อนุภาคแห่งศรัทธาแล้วเสียงสวดมนต์ล่ะอิติปิโสภควาเสียงกระหึ่มที่ดังก้องไปทั่วลานวัดไม่ใช่แค่เนื้อเพลงสรรเสริญแต่ในทางอะคูสติกส์สวนศาสตร์มันคือคลื่นเสียงที่มีความถี่สม่ำเสมอเมื่อคนหมื่นคนเปล่งเสียงเดียวกันจังหวะเดียวกันมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า coherence ความสอดคล้องหรือ resonance การสั่นพ้องคลื่นเสียงของแต่ละคนจะรวมตัวกันเสริมกันและกันจนกลายเป็นคลื่นยักษ์ standing wave ที่มีพลังอำนาจทะลุทะลวงคุณเคยเห็นนักร้องโอเปร่าร้องเสียงสูงจนแก้วแตกไหมครับนั่นคือพลังของการสั่นพ้องแล้วลองจินตนาการดูสิครับคลื่นเสียงจากคนหมื่นคนที่สั่นพ้องไปกับโครงสร้างอิฐปูนของเจดีย์สั่นพ้องไปกับผลึกพระอุรังคธาตุข้างในมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นโครงสร้างของเจดีย์จะเริ่มสั่นในระดับโมเลกุลช่องว่างระหว่างอิฐจะกลายเป็นเหมือนห้องสะท้อนเสียงที่กักเก็บและขยายพลังงานนี้ให้หมุนวนเป็นเกลียว vortex พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนพายุทอร์นาโดที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยใจนี่คือการเล่นแร่แปรธาตุที่แท้จริงคนโบราณไม่ได้เปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำแต่พวกเขาเปลี่ยนความทุกข์เลดให้กลายเป็นความปิติโกลด์คุณสังเกตไหมครับก่อนจะเริ่มเวียนเทียนบางคนแบกความทุกข์มาหนักอึ้งหนี้สินโรคภัยความเครียดหน้าตามีแต่ความกังวลเหมือนตะกั่วที่หนักอึ้งแต่พอได้เดินวนได้สวดมนต์ได้หลอมรวมตัวเองเข้าไปในกระแสทานของผู้คนผ่านไป3 รอบใบหน้าเริ่มมีรอยยิ้มน้ำตาแห่งความปิติไหลออกมาขนลุกสู้ไปทั้งตัวความหนักอึ้งหายไปเหลือแต่ความเบาสบายสว่างไสวเหมือนทองคำที่สุกสกาวนี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือการจูนคลื่นสมอง brain wave synchronization สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการเวียนเทียนเข้าไปเหนี่ยวนำสมองของคุณให้ปรับคลื่นจากเบต้าความเครียดลงสู่อัลฟาและทีตาความสงบและกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินและโดปามีนสารแห่งความสุขการเวียนเทียนจึงเป็นเทคโนโลยีการบำบัดจิตแบบรวมหมู่ collective healing technology ที่ชาญฉลาดที่สุดไม่ต้องพึ่งจิตแพทย์ไม่ต้องกินยาแค่เอาตัวเข้าไปในวงจรให้พลังงานมวลรวมช่วยล้างและชาร์จใจของคุณใหม่และที่สำคัญที่สุดพลังงานที่หมุนวนนี้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกดูดซับเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่ชื่อว่าพระธาตุพนมสะสมไว้รุ่นแล้วรุ่นเล่าปีแล้วปีเล่าจนเจดีย์องค์นี้กลายเป็นแหล่งพลังงานที่มีชีวิตมีออร่าและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้คุณเริ่มเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมพระธาตุพนมถึงต้องมีคนมากราบไหว้ตลอดเวลาเพราะถ้าไม่มีคนเครื่องจักรก็หยุดทำงานพระธาตุพนมต้องการกระแสไฟจากมนุษย์เพื่อหล่อเลี้ยงความเป็นทิพย์และมนุษย์ก็ต้องการจุดชาร์จจากพระธาตุเพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณมันคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคนกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสสารกับพลังงานในรอบสุดท้ายของการเวียนเทียนเมื่อคุณวางดอกไม้ธูปเทียนลงที่ฐานขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้แค่วางดอกไม้แต่คุณเพิ่งจะบริจาคพลังงานชีวิตส่วนหนึ่งของคุณให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ไม่มีวันตายและตำนานนี้กำลังจะส่งต่อมรดกชิ้นสำคัญมาถึงเราคนในยุคปัจจุบันมรดกที่ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นความจริงข้อสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกของความงมงายในตอนต่อไปตอนรองสุดท้ายเราจะมาเปิดกล่องสมบัติกล่องสุดท้ายกันครับสารจากผู้สร้างพวกเขาต้องการบอกอะไรกับเราทำไมต้องสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทิ้งไว้
หรือว่าพวกเขารู้ล่วงหน้าว่ามนุษย์ในอนาคตจะหลงทาง เราเดินทางกันมาไกลมากนะครับ จากก้อนอิฐเปื้อนโคลนริมฝั่งโขงสู่แผนที่ดวงดาวบนท้องฟ้า จากตำนานพญานาคพ่นไฟ สู่ทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์และรูหนอนมิติ ตลอด 14 ตอนที่ผ่านมา เราพยายามใช้ตรรกะ ใช้เหตุผล ใช้วิทยาศาสตร์ เข้าไปจับ เข้าไปวิเคราะห์พระธาตุพนมในทุกแง่มุม เหมือนเรากำลังแยกชิ้นส่วนนาฬิกาโบราณออกมาดูทีละชิ้น เฟืองตัวนี้ทำจากอะไร สปริงตัวนี้ทำงานยังไง แต่ในตอนที่ 15 นี้ ผมอยากให้คุณวางแว่นขยายลง วางเครื่องคิดเลขลง แล้วถอยหลังออกมา มองดูภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง คำถามสุดท้ายที่สำคัญกว่าทำอย่างไร หรือใช้อะไรทำ คือคำถามว่าทำไปทำไม ทำไมคนโบราณที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีรถเครน ต้องยอมลำบากตรากตรำ ทุ่มเททรัพยากรทั้งชีวิต เพื่อสร้างหอคอยเสียดฟ้าที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางวิศวกรรมนี้ขึ้นมา เพียงเพื่อจะเก็บกระดูกชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวงั้นหรือ เพียงเพื่อจะเอาไว้กราบไหว้ขอพรให้รวยงั้นหรือ ผมเชื่อว่าเจตนาของ The Architect หรือผู้ออกแบบตัวจริง ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก พระธาตุพนมไม่ใช่แค่หลุมฝังศพ และไม่ใช่แค่อนุสาวรีย์แต่มันคือ Time Capsule หรือถ้าจะพูดภาษาคอมพิวเตอร์มันคือ The Ultimate Backup Drive ของอารยธรรมมนุษย์ ลองมองดูโลกในยุคปัจจุบันสิครับ เรามีสมาร์ทโฟน เรามี AI เราส่งยานไปดาวอังคาร เราหลงตัวเองว่าเราคือมนุษย์ที่เจริญที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันเรากำลังเผชิญกับวิกฤตทางจิตวิญญาณที่รุนแรงที่สุด โรคซึมเศร้า สงคราม ความเกลียดชัง การทำลายล้างธรรมชาติ เรามีความรู้ท่วมหัว แต่เราขาดแคลนปัญญาอย่างหนัก ผู้สร้างพระธาตุพนมอาจจะมองเห็นอนาคตนี้ล่วงหน้ามาแล้วกว่า 2,000 ปี พวกเขารู้ว่าวันหนึ่งมนุษย์จะหลงทาง จะมัวเมาในวัตถุ จะบูชาเทคโนโลยีจนลืมจิตวิญญาณ และเมื่อวันนั้นมาถึงอารยธรรมของเราจะเข้าสู่สภาวะวิกฤต พวกเขาจึงสร้างประภาคทานทิ้งไว้ให้เรา สร้างด้วยวัสดุที่ทนทานที่สุด อิฐดินกี่และยางไม้ วางไว้ในตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุด จุดตัดพลังงานโลก และบรรจุข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการกอบกู้จิตวิญญาณมนุษย์เอาไว้ข้างใน พระอุรังคธาตุสารที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือใส่กระดาษ เพราะกระดาษเปื่อยยุ่ยได้ แต่พวกเขาเขียนสารนั้นไว้ในภาษาของสัญลักษณ์ และภาษาของกฎธรรมชาติ สารข้อที่ 1 ความไม่ประมาท อัปปมาดา เหตุการณ์พระธาตุพนมล้มในปี 2518 ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นบทเรียน ไลฟ์เดโมที่ทรงพลังที่สุด เจดีย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ยืนหยัดมาได้ 2,000 ปี บทจะพังก็พังคลืนลงมาภายในไม่กี่วินาที นี่คือการตะโกนใส่หน้ามนุษย์ยุคเราว่า ดูซะ ไม่มีอะไรยั่งยืน ตึกระฟ้าที่คุณสร้าง เงินทองที่คุณหา อำนาจที่คุณแย่งชิงกัน สุดท้ายมันจะกลายเป็นฝุ่นผง เหมือนกองอิฐในคืนนั้น ถ้าคุณประมาท ถ้าคุณหลงระเริงว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ธรรมชาติจะสั่งสอนคุณด้วยวิธีที่เจ็บปวดที่สุด ผู้สร้างต้องการเตือนสติเราว่า อย่าใช้ชีวิตโดยประมาท อย่าคิดว่าจะมีพรุ่งนี้เสมอไป ให้รีบสร้างคุณงามความดี ก่อนที่เจดีย์แห่งชีวิตของคุณจะพังทลายลง สารข้อที่ 2 แก่นแท้อยู่เหนือเปลือก เมื่อพระธาตุพังลงมา เปลือกนอกที่สวยงาม ลวดลายปูนปั้น ทองคำหุ้มยอด แหลกสลายไปหมด แต่พระอุรังคธาตุที่เป็นแก่นข้างใน กลับรอดปลอดภัย สงบนิ่ง ไม่บุบสลาย นี่คือปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับ ในโลกยุคทุนนิยม เราให้ค่ากับเปลือก หน้าตา เสื้อผ้า รถยนต์ ยอดไลค์เราดูแลเปลือกดีมาก แต่เราปล่อยให้ใจข้างในเน่าเฟะพระธาตุพนมสอนเราว่า เมื่อพายุแห่งการเวลาพัดกระหน่ำหรือเมื่อความตายมาเยือน เปลือกจะช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย สิ่งที่จะพังไปก่อนคือเปลือก สิ่งเดียวที่จะเหลือรอด สิ่งเดียวที่จะข้ามภพข้ามชาติไปได้ คือแก่น คือจิตที่ฝึกมาดีแล้ว คือปัญญา คือความดี
เหมือนผอบทองคำที่คุ้มครองพระอุรังคธาตุไว้คำถามคือวันนี้คุณมัวแต่สร้างตึกจนลืมสร้างใจหรือเปล่าสารข้อที่ 3 เทคโนโลยีที่แท้จริงคือธรรมะเราทึ่งกับเทคโนโลยีการก่อสร้างของคนโบราณทึ่งกับสูตรดินกีทึ่งกับดาราศาสตร์แต่ผู้สร้างกำลังหัวเราะเยาะเราอยู่หรือเปล่าเพราะเรากำลังตื่นเต้นกับของเล่นเทคโนโลยีสูงสุดที่พวกเขาค้นพบไม่ใช่วิธีเรียงอิฐแต่มันคือเทคโนโลยีการพ้นทุกข์เทคโนโลยี of liberation อริยสัจ 4 มรรค 8 ปฏิจจสมุปบาทนี่คือซอฟต์แวร์ที่ล้ำหน้าที่สุดในจักรวาลที่สามารถแฮ็กระบบวัฏสงสารและพาจิตวิญญาณหลุดพ้นจากลูปนรกของการเกิดแก่เจ็บตายได้พระธาตุพนมคือกล่องใส่ซอฟต์แวร์กล่องนี้พวกเขาลงทุนสร้างกล่องที่หรูหราอลังการแข็งแรงขนาดนี้เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษย์ในอีก 2,500 ปีข้างหน้าหรืออีก 5,000 ปีข้างหน้าจะยังมีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสและได้ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปใช้ลองคิดดูสิครับถ้าวันหนึ่งโลกเกิดสงครามนิวเคลียร์อินเทอร์เน็ตล่มสลายห้องสมุดถูกเผาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเราอาจจะหายไปหมดแต่พระธาตุพนมถ้ายังยืนหยัดอยู่หรือถูกสร้างใหม่จะยังคงตั้งตระหง่านเพื่อบอกลูกหลานของผู้รอดชีวิตว่าครั้งหนึ่งเคยมีบุรุษผู้ตื่นรู้ได้ค้นพบทางออกนี่คือความรักของบรรพชนครับไม่ใช่รักแบบหนุ่มสาวแต่เป็นเมตตาธรรมที่ข้ามกาลเวลาพวกเขาห่วงใยพวกเราคนรุ่นเหลนของเหลนของเหลนที่พวกเขาไม่มีวันได้เห็นหน้าพวกเขากลัวว่าเราจะจมน้ำตายในมหาสมุทรแห่งกิเลสเขาเลยสร้างเรือลำใหญ่ทิ้งไว้ให้แล้วเราล่ะครับเราในฐานะผู้รับมรดกเราทำอะไรกับมรดกชิ้นนี้เรามองมันเป็นแค่สถานที่ถ่ายรูปเช็คอินเรามองมันเป็นแค่ที่ขอหวยหรือเรามองเห็นลายแทงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ข้างในคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักโบราณคดีไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ถึงจะไขปริศนานี้ได้เพราะกุญแจดอกสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ยอดเจดีย์และไม่ได้อยู่ที่ฐานลึกลับแต่อยู่ที่ใจของคุณเองพระธาตุพนมองค์จริงไม่ได้อยู่ที่จังหวัดนครพนมแต่อยู่ในร่างกายของคุณกระดูกของคุณคือธาตุจิตของคุณคือผู้ครองธาตุถ้าคุณเข้าใจสารข้อนี้คุณไม่ต้องเดินทางไปถึงอีสานก็ได้คุณสามารถสร้างพระธาตุพนมขึ้นมาในใจคุณได้เดี๋ยวนี้ในตอนหน้าตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้เราจะมาร่วมกันวางศิลาฤกษ์พระธาตุองค์ใหม่ที่จะไม่มีวันพังทลายและเราจะมาสรุปบทเรียนสุดท้ายที่จะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็น The Spiritual Detective ตัวจริงผู้ที่มองเห็นความจริงท่ามกลางภาพลวงตาของโลกใบนี้เตรียมตัวสำหรับการตื่นรู้ครั้งสุดท้ายเพราะคดีนี้กำลังจะปิดลงอย่างสมบูรณ์แบบและแล้วเราก็เดินทางมาถึงบรรทัดสุดท้ายของหน้าประวัติศาสตร์หน้านี้ครับตลอด15ตอนที่ผ่านมาเราได้ร่วมกันพลิกแผ่นดินหาคำตอบเราได้ถกเถียงกันเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องเทคโนโลยีนาโนในก้อนอิฐเรื่องควอนตัมฟิสิกส์ในพระบรมสารีริกธาตุและเรื่องพญานาคผู้พิทักษ์คุณอาจจะยังค้างคาใจว่าสรุปแล้วใครเป็นคนสร้างมนุษย์เทวดาหรือสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่นและสรุปแล้วเทคโนโลยีนั้นคืออะไรแต่ในวินาทีนี้ผมขอให้คุณทิ้งคำถามเหล่านั้นไปก่อนเพราะไม่ว่าคำตอบจะเป็น A หรือ B มันไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณต่อไปนี้พระธาตุพนมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราสงสัยและไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรากราบไหว้เพียงอย่างเดียวแต่เจดีย์องค์นี้คือกระจกเงาบานมหึมาที่ส่องสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคนลองก้มลงมองร่างกายของคุณสิครับร่างกายของคุณประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟเหมือนอิฐปูนของพระธาตุร่างกายของคุณมีโครงกระดูกที่ทำหน้าที่ค้ำยันเหมือนโครงสร้างเจดีย์และที่สำคัญที่สุดลึกลงไปในอกข้างซ้ายของคุณคุณมีหัวใจที่เต้นอยู่ตลอดเวลาที่ส่งกระแสไฟฟ้าแล่นไปทั่วร่างกายร่างกายของคุณคือพระธาตุพนมองค์น้อยที่เดินได้ผู้สร้างที่ฉลาดล้ำลึกเหล่านั้นไม่ได้ต้องการให้คุณยึดติดกับสิ่งก่อสร้างภายนอกเพราะเขารู้ดีที่สุดว่าภายนอกนั้นเปราะบางแค่ไหนเหตุการณ์ปี 2518 คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด
แม้แต่สถาปัตยกรรมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่สร้างด้วยสุดยอดวิศวกรรมที่ได้รับการปกป้องจากพญานาคและเทพเทวาก็ยังต้านทานกฎข้อเดียวของจักรวาลไม่ได้กฎแห่งอนิจจังความไม่เที่ยงวินาทีที่ยอดพระธาตุพังคลืนลงมาสัมผัสผืนดินมันคือการประกาศก้องของ สัจธรรมว่าในโลกของวัตถุ material world ไม่มีคำว่านิรันดร์ทุกสิ่งที่ประกอบขึ้นต้องมีการเสื่อมสลายถ้าอิฐที่แกร่งกว่าเหล็กยังพังได้นับประสาอะไรกับร่างกายของคุณที่นุ่มนิ่มเปราะบางและแก่ลงทุกวันนี่คือการตื่นรู้ awakening ข้อแรกหยุดฝากความหวังไว้กับวัตถุหยุดคิดว่าถ้าฉันรวยแล้วฉันจะมีความสุขตลอดไปหยุดคิดว่าถ้าฉันมีอำนาจแล้วฉันจะเป็นอมตะเพราะแม้แต่พระธาตุพนมยังล้มได้อาณาจักรของคุณก็ล้มได้เช่นกันแต่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้นจำได้ไหมครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่แตกสลายสิ่งหนึ่งที่ยังคงส่องแสงสว่างไสวอยู่เสมอพระอุรังคธาตุนี่คือการตื่นรู้ข้อที่สองในตัวคุณท่ามกลางร่างกายที่ร่วงโรยท่ามกลางสมองที่เริ่มลืมเลือนมีบางสิ่งที่เป็นอมตะบางสิ่งที่ไม่มีวันแก่ไม่มีวันเจ็บและไม่มีวันตายทางศาสนาเรียกมันว่าจิตประภัสสรหรือพุทธะทางวิทยาศาสตร์อาจจะเรียกมันว่า pure consciousness หรือ energy of awareness พระธาตุพนมองค์จริงไม่ได้อยู่ที่ริมฝั่งโขงแต่อยู่ที่กลางใจของคุณอุรังคธาตุกระดูกหน้าอกคือสัญลักษณ์ของใจการเดินทางไปไหว้พระธาตุพนมคือกุศโลบายเพื่อให้คุณได้เดินทางกลับมาหาใจตัวเองเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดไม่ใช่การสร้างตึกให้สูงเสียดฟ้าแต่คือการสร้างใจให้สูงส่งเหนือความทุกข์เมื่อคุณเข้าใจความลับข้อนี้แล้วคุณจะเลิกมองหาปาฏิหาริย์จากภายนอกคุณจะไม่ตื่นเต้นกับลูกแก้วพญานาคหรือแสงประหลาดบนท้องฟ้าอีกต่อไปเพราะคุณรู้แล้วว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่คุณสามารถรู้ตัวในขณะปัจจุบันรู้ว่าโกรธแล้วดับโกรธได้รู้ว่าโลภแล้วสละออกได้รู้ว่าหลงแล้วดึงสติกลับมาได้นี่คือควอนตัมลีปการก้าวกระโดดทางควอนตัมของจิตวิญญาณจากการเป็นทาสของวัตถุกลายเป็นนายเหนือมิติและสำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นนักลงทุนนักธุรกิจหรือผู้บริหารผมมีคำถามสุดท้ายฝากไว้ให้คิดพระธาตุพนมใช้เวลาสร้างและบูรณะต่อเนื่องกันมา 2,000 ปีผ่านมือของกษัตริย์นับร้อยผ่านมือของช่างนับหมื่นคนเหล่านั้นตายไปหมดแล้วชื่อเสียงเรียงนามส่วนใหญ่ก็เลือนหายไปแต่สิ่งที่พวกเขาสร้างยังคงส่งผลดีต่อมวลมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณล่ะครับคุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อสร้างอะไรตึกแถวบัญชีธนาคารหรือตำแหน่งหน้าที่สิ่งเหล่านั้นจะคงอยู่ได้นานแค่ไหนหลังจากคุณจากโลกนี้ไป50 ปี100 ปีจะดีกว่าไหมถ้าคุณจะเริ่มวางรากฐานพระธาตุพนมในแบบของคุณเองไม่ใช่ด้วยอิฐปูนแต่ด้วยมรดกทางปัญญาและความดีสร้างบริษัทที่เกื้อกูลสังคมสร้างลูกหลานที่มีคุณภาพสร้างความรู้ที่ช่วยเพื่อนมนุษย์ให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนเสาสัญญาณที่ส่งเคลื่อนความถี่ด้านบวกออกไปเหมือนที่พระธาตุพนมทำเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิตเมื่อร่างกายของคุณพังทลายลงเหมือนเจดีย์ปี 2518 ขอให้แก่นข้างในของคุณคือคุณงามความดีและปัญญาญาณยังคงส่องสว่างและถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังเหมือนพระอุรังคธาตุที่ถูกค้นพบในผอบทองคำนี่คือภารกิจที่แท้จริงของ The Spiritual Detective เราไม่ได้สืบหาความจริงเพื่อจะเอาไปอวดใครแต่เราสืบหาความจริงเพื่อที่จะตื่นจากความฝันที่ชื่อว่าทางโลกเข้าสู่ความจริงที่ชื่อว่าธรรมะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางฝ่าข้ามการเวลามาด้วยกันตลอด2 ชั่วโมงเต็มขอบคุณที่เปิดใจขอบคุณที่ร่วมคิดและขอบคุณที่ศรัทธาในปัญญาของมนุษย์และสำหรับท่านที่ฟังมาถึงวินาทีนี้ท่านคือผู้ที่ถูกเลือกไม่ใช่โดยผมแต่โดยความจัดสรรของจักรวาลการที่ท่านได้ยินเสียงนี้แสดงว่าคลื่นความถี่ของท่านจูนตรงกับความลับนี้แล้วผมมีรหัสลับสุดท้ายที่จะมอบให้ท่านเพื่อยืนยันว่าท่านคือสมาชิกของกลุ่มคนที่ตื่นรู้แล้วหากท่านเข้าใจความหมายทั้งหมดที่ผมพูดมา
ขอให้พิมพ์คำว่า JD ภายในลงในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม แค่คำสั้นๆคำนี้ เพื่อให้เรารู้กันว่า เราคือเพื่อนร่วมทางที่ได้ค้นพบพระธาตุพนมองค์จริงแล้ว และเมื่อท่านพิมพ์เสร็จจงวางโทรศัพท์ลง หลับตา หายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มลงมือสร้างเจดีย์ภายในใจของท่านตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอความสว่างไสวแห่งปัญญาจงสถิตอยู่กับท่านตลอดกาล สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการค้นหาความจริง ธรรมะจะงดงามเมื่อนำไปปฏิบัติ และจะยั่งยืนเมื่อช่วยกันรักษา หากท่านต้องการสนับสนุนช่องธรรมะเล็กๆนี้ให้เดินหน้าต่อไปได้ สามารถกดติดตามหรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง เพื่อรับแบดจ์สัญลักษณ์สมาชิก YouTube Support และสิทธิพิเศษอื่นๆได้ที่ปุ่มจอยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมเดินทางในเส้นทางธรรมนี้ไปด้วยกัน จัดระเบียบจิตใจตัวเองใหม่ เริ่มที่หนังสือสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนให้จิตใจสงบ หนังสือสวดมนต์มนต์คิธีเอี่ยมแพ็คคู่2 เล่มของสำนักพิมพ์เลี่ยงเฉียง สั่งได้รายละเอียดใต้คลิปกำลังมองหาชุดที่ใส่สบาย ใส่ได้ทุกโอกาส และเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหม ขอแนะนำชุดขาวปฏิบัติธรรมที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น ชุดของเราออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการชุดคุณภาพดี มีดีไซน์เรียบง่ายแต่ใส่แล้วดูดีและสบายตัวตลอดการสวมใส่ เพราะอะไรคุณถึงควรเลือกชุดขาวจากเรา ดีไซน์ที่เข้าใจคนปฏิบัติธรรม เราให้ความสำคัญกับการออกแบบให้เหมาะสมกับทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะนั่งสมาธิ เดินจงกรมหรือทำวัดเย็น ชุดก็ไม่รัดแน่นและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เนื้อผ้าคุณภาพสูง ใช้ผ้าโทเรเกรด A ที่นุ่ม สบาย ไม่ร้อน ไม่อมเหงื่อ และระบายอากาศได้ดีเยี่ยมทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวัน ความทนทานที่คุ้มค่า เนื้อผ้ามีความหนาและทนทาน ซักง่ายและแห้งเร็ว สีไม่ซีดจางง่ายทำให้คุณใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่า ชุดขาวปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นแค่เครื่องแต่งกาย แต่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้การปฏิบัติธรรมของคุณราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ย่าม ธรรมจร คู่หูนักเดินทาง เบื่อไหมกับย่ามที่เปียกง่ายและใส่ของได้ไม่พอ ขอแนะนำย่ามธรรมจรที่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั่วไปหรือการปฏิบัติธรรม ย่ามธรรมจรดียังไง กันน้ำ100%ผลิตจากผ้าร่มคุณภาพสูง หมดกังวลเรื่องของสำคัญจะเปียกเมื่อเจอฝน น้ำหนักเบาแต่จุของได้เยอะ เนื้อผ้าบางเบาแต่แข็งแรงทนทาน ใส่ของได้อเนกประสงค์ ทั้งหนังสือธรรมะ โทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ดีไซน์เรียบง่าย ออกแบบมาให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ ใช้งานได้หลายโอกาส ไม่ว่าจะเข้าวัดหรือใช้ในชีวิตประจำวันทำความสะอาดง่าย เนื้อผ้าแห้งเร็ว ไม่ต้องกังวลเรื่องคราบสกปรก ย่ามธรรมจรไม่ได้เป็นแค่เครื่องใช้ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่นและมีสติในทุกย่างก้าว